ขอโอกาสครับเจริญพรทุกท่านนะก็ก่อนมานะมีแต่เด็กๆนะคราวนี้ก็ปีเดียวเธอแก่ไปเยอะเลยก่อนหลวงพ่อเทศนะเราบางคนอาจจะไม่คุ้นวิธีฟังเทศจากหลวงพ่อนะเวลาเราฟังธรรมเนี่ยเราถือว่าเป็นเวลาที่มีความสำคัญเหมือนเรากำลังเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่เพราะพระพุทธเจ้าท่านกำหนดไว้ให้พระธรรมวินัยเนี่ยเป็นศาสดาแทนท่านงั้นเวลาของการฟังธรรมเนี่ยเราต้องฟังด้วยความเคารพนะอ่อนน้อมต่อธรรมะเราต้องไม่มีใจที่วอกแวกไปงั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยพวกเราได้นะอันแรกเลยเรื่องงดถ่ายรูปนะเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยใจเราก็ฟุ้งซ่านคนข้างๆเราก็ฟุ้งซ่านไปด้วยจะทำให้การฟังธรรมของคนอื่นเขาชะงักไปเป็นบาปของเรานะเรื่องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือตอนนี้มีกันทุกคนเลยก็ปิดเสียงซะก่อนนะให้เวลานะปิดเสียงไปซะก่อนชั่วคราวเวลาอะไรก็ไม่สำคัญเท่าเวลาที่เราจะได้ฟังธรรมะในสังสารวัฏที่ยาวนานเนี่ยมีเวลาทำอะไรต่ออะไรอีกมากมายส่วนเวลาที่จะได้ฟังธรรมะแท้ๆมีไม่มากหรอกการฟังธรรมะแท้ๆเนี่ยเราฟังกันด้วยใจนะใจเราต้องมีสมาธิพอสมควรแต่ไม่ใช่สงบลึกเข้าไปจนกระทั่งฟังอะไรไม่รู้เรื่องธรรมะนั้นเราฟังไปเพื่ออะไรฟังเล่นๆไม่ได้ไม่มีประโยชน์ธรรมะนั้นต้องฟังแล้วเพื่อรู้วิธีปฏิบัติงั้นศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาของการปฏิบัติไม่ใช่ศาสนาที่คิดเอาไม่ใช่ปรัชญาเป็นเรื่องที่ต้องลงมือทำการฟังธรรมนั่นเป็นแค่การเรียนรู้วิธีที่จะปฏิบัติเท่านั้นเองการปฏิบัติธรรมนะจริงๆแล้วฟังแล้วเหมือนยากแต่ในทางปฏิบัติจริงไม่ได้ยากอะไรหรอกการปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยเราปฏิบัติเพื่ออะไรตอนแรกต้องรู้ก่อนเราปฏิบัติเพื่อถอดถอนใจของเราออกจากความทุกข์นี่เป็นงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะทำยังไงเราจะมีชีวิตอยู่อย่างที่ไม่มีความทุกข์หรือมีความทุกข์ที่น้อยลงน้อยลงเรื่องอะไรเราต้องมีชีวิตที่จมอยู่ในความทุกข์ไปเรื่อยๆหรือจมอยู่ตลอดกาลนะงั้นเป้าหมายของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องปฏิบัติเพื่อปลดปล่อยจิตใจเรานะออกจากความทุกข์วิธีการปฏิบัติเพื่อจะให้ใจเราพ้นไปจากความทุกข์นะคนทั่วๆไปเวลาคิดถึงความทุกข์นะก็จะไม่อยากเจอไม่อยากพบไม่อยากเห็นเวลาทำบุญแล้วก็อธิษฐานเจ้าประคุณอย่าให้เจอความทุกข์เลยนะห่างร้อยโยชน์แสนโยชน์อะไรก็ตั้งใจพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราหนีทุกข์เพราะเราหนีไม่ได้อะไรบ้างที่เป็นทุกข์กายเราเป็นทุกข์ใช่ไหมเราจะหนีกายเราได้ไหมจิตใจเราเป็นตัวทุกข์นะความทุกข์ไม่อยู่ที่กายก็อยู่ที่ใจนึกออกไหมแล้วเราจะหนีทุกข์เราจะหนียังไงหนีจากกายเหรอหนีจากใจเหรอมันหนีไม่ได้นั้นท่านเลยไม่เคยสอนให้เราหนีทุกข์นะท่านสอนให้เราเรียนรู้ทุกข์เรียนรู้ทุกข์ก็คือการเรียนรู้ลงที่กายที่ใจของเราเองไม่มีทางเลือกอื่นเลยเคยได้ยินสูตรอันหนึ่งไหมชื่อมหาสติปัฏฐานเกี่ยวกับมหาสติปัฏฐานนี่มีอยู่หลายสูตรนะถ้าสูตรใหญ่ที่สุดกว้างขวางที่สุดท่านเรียกมหาสติปัฏฐานสูตรบางคนก็เลยพลอยเรียกการปฏิบัติว่าปฏิบัติมหาสติปัฏฐานไม่ใช่สติปัฏฐานเท่านั้นแหละแต่สติปัฏฐานมันมีหลายพระสูตรสูตรใหญ่เรียกมหาสติปัฏฐานมหาสติปัฏฐานนะถ้าเราไปดูหรือตัวเรื่องของสติปัฏฐานนะถ้าเราไปดูให้ดีนะมันจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้กายรู้ใจทั้งนั้นเลยเป็นการฝึกให้มีสตินะเราก็รู้กายฝึกให้มีสติแล้วรู้ความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายบ้างในใจบ้างฝึกให้มีสติแล้วก็รู้ทันความปรุงแต่งในจิตใจของเราที่ปรุงดีบ้างปรุงร้ายบ้างนะอย่างปรุงโลภปรุงโกรธปรุงหลงขึ้นมาหรือเรียนรู้กระบวนการทำงานของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะเช่นนิวรณ์มันเกิดได้ยังไงขันธ์ห้ามันมาได้ยังไงมันทำงานยังไงอะไรนี้นะโพชฌงค์เจ็ดเป็นยังไงนะอย่างเรื่องนิวรณ์นี้ก็เป็นเรื่องความปรุงฝ่ายชั่วนะเรื่องโพชฌงค์เป็นความปรุงฝ่ายดีนะเรื่องรูปธรรมนามธรรมที่ประกอบกันเป็นตัวเราอันนี้แล้วก็เรื่องอริยสัจ
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องกระบวนการของธรรมะทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมเรียกว่าอยู่ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานในสติปัฏฐานนี้มี4หมวดเรื่องของการมีสติรู้กายเนืองๆมีสติรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นในกายในใจนะมีสติระลึกรู้ความปรุงดีปรุงชั่วซึ่งเกิดขึ้นในใจแล้วก็มีสติรู้นะความเคลื่อนไหวการทำงานนะของรูปธรรมนามธรรมของกายของใจทั้งหลายทั้งดีทั้งชั่วเลยนะอันที่4เนี่ยจะเป็นเรื่องยากหน่อยแต่ว่าไม่ว่าเราจะปฏิบัติวิธีที่1 2 3นะจะรู้กายรู้เวทนาคือความสุขทุกข์หรือรู้จิตที่ปรุงดีปรุงชั่วก็ตามสุดท้ายเราจะลงมาที่ธรรมานุปัสสนาทุกคนแหละนะจะลงมาแจ้งอริยสัจมารู้อริยสัจด้วยกันทั้งหมดนะตราบใดที่ไม่รู้อริยสัจนะยังจะเวียนว่ายตายเกิดอีกนี่การที่จะเจริญสติปัฏฐานนะเรามีสตินะคอยรู้กายหรือรู้ความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์หรือรู้ความปรุงดีปรุงชั่วรู้พวกนี้ไปก่อนนะการรู้ธรรมานุปัสสนาเนี่ยบางคนก็รู้ได้แต่ว่ามันละเอียดดูยากนิดนึงเนี่ยเราจะเห็นกระบวนการที่จิตมันปรุงกิเลสขึ้นมานะเห็นกระบวนการที่จิตปรุงความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ดูยากนิดนึงแต่ว่าหัดตามที่หลวงพ่อสอนนะสักพักหนึ่งก็จะเห็นเองว่าพอมีตาไปกระทบรูปนะก็มีการส่งสัญญาณจากตานะเข้ามาที่ใจเกิดการตีค่าทางใจการให้ค่าขึ้นมาตีความว่านี่คืออะไรนี่คืออะไรแล้วก็เกิดการให้ค่าว่านี่ดีไม่ดีนี่ชอบไม่ชอบนะก็จะเกิดความปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมาแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมาอันนี้พวกเราสุดท้ายเราจะเห็นนะสุดท้ายเราจะเห็นถ้าเห็นลึกลงไปอีกเราจะเห็นตั้งแต่ต้นต่อเห็นต้นต่อของความทุกข์ของวัฏฏะสงสารนะก็คือตัวอวิชชากว่าจะเห็นตัวจิตอวิชชาได้แจ่มแจ้งเนี่ยพวกเราต้องเป็นพระอนาคามีก่อนนะเราถึงจะเห็นตัวนี้งั้นตอนนี้ยังไม่ต้องฟังคร่าวๆไว้ก่อนนะเหมือนกับดูภาพจากแผนที่ไปก่อนแต่การลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยเราลงมือมาเรียนรู้กายรู้ใจธรรมดาของเรานี่แหละนะรู้อยู่ที่ร่างกายนะค่อยๆสังเกตไปนะร่างกายของเราจิตใจของเราเนี่ยมันมีอยู่ตลอดร่างกายไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมแต่เราลืมร่างกายบ่อยไหมวันหนึ่งลืมกายบ่อยไหมลืมตอนไหนตอนนอนหลับไม่ต้องนับนะไม่มีอะตอนที่เราไปคิดนึกออกไหมเวลาที่เราไปคิดเวลาที่เราไปดูเวลาที่เราไปฟังเวลาที่เราไปดมกลิ่นเวลาที่เราไปสนใจในรสนะสนใจในสิ่งที่มากระทบร่างกายสนใจในเรื่องราวที่คิดนึกปรุงแต่งในขณะนั้นเราจะลืมร่างกายของตัวเองเรามีร่างกายแต่เราลืมร่างกายนะงั้นเราไม่สามารถเจริญสติเจริญปัญญาเห็นความจริงของร่างกายได้นะไม่สามารถเรียนรู้ทุกข์คือกายได้หรือเวลาที่เราใจลอยรู้จักใจลอยไหมเมื่อเวลาใจลอยเวลาขณะที่ใจลอยบางทีก็เป็นสุขใช่ไหมบางทีก็เป็นทุกข์ใจลอยไปเป็นสุขก็มีใจลอยไปเป็นทุกข์ก็มีเราไม่เห็นว่ามีความสุขเกิดขึ้นมีความทุกข์เกิดขึ้นใจลอยไปบางทีก็จิตเป็นกุศลเช่นอยู่บ้านก็ใจลอยวันนี้จะมาฟังหลวงพ่อประโมทเทศนะจิตก็เป็นกุศลอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็ใจลอยไปคิดต่อจะมายังไงจะมาทันไม่ทันเลยนะชักกระวนกระวายใจนี่จิตชักปรุงความฟุ้งซ่านนะเนี่ยเวลาที่เราไปคิดเรื่องดีก็ตามเรื่องไม่ดีก็ตามนะเราจะลืมรู้เท่าทันจิตใจของเรามีจิตใจเราก็ลืมหมดเลยจิตใจจะสุขหรือจิตใจจะทุกข์ก็ไม่รู้ตอนที่ใจลอยตอนที่ใจลอยไปคิดนะจิตใจจะดีหรือจิตใจจะเลวก็ไม่รู้อีกนะงั้นเมื่อไหร่ที่เราใจลอยไปเนี่ยเรียกขาดสตินะเรามีร่างกายเราก็ลืมเรามีจิตใจเราก็ลืมงั้นงานแรกเลยที่พวกเราจะต้องมาฝึกกันให้ชำนิชำนาญก็คือฝึกให้มีสตินะคำว่าสติปัฏฐานเนี่ยคือการฝึกให้เกิดสตินั่นแหละมีฐานที่ตั้งของสตินะเอาอะไรมาเป็นเครื่องตั้งนะสติเนี่ยมันเป็นตัวคอยรู้ทันนะว่าอะไรเกิดขึ้นในกายในใจนี่เราเวลาจะซ้อมให้สติเกิดเนี่ยเราคอยรู้สึกอยู่ที่กายที่ใจก่อนหัดรู้สึกนะหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวนะหายใจไปเรื่อยแล้วก็คอยรู้สึกไปบางคนไม่ชอบที่จะหายใจยืนเดินนั่งนอนคอยรู้สึกตัวอย่างตอนนี้นั่งอยู่รู้สึกไหมตอนที่หลวงพ่อฟังเทศให้ฟังพวกเราตั้งใจฟังสังเกตไหมเรานั่งอยู่ใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่านั่งอยู่
ตอนที่หลวงพ่อกำลังเทศน์แล้วพวกเราตั้งใจฟังเนี่ยเราหายใจออกหรือเราหายใจเข้าเราหายใจอยู่ตลอดใช่ไหมแต่เราไม่รู้สึกนะตัวนี้เรียกว่าเราขาดสตินะขาดสติปัฏฐานมีสติในการที่จะฟังธรรมะแต่ขาดสติปัฏฐานคือไม่มีสติที่จะรู้กายรู้ใจสติปัฏฐานเนี่ยเป็นสติที่รู้กายรู้ใจตัวเองนะไม่ใช่ของคนอื่นด้วยนะสติปัฏฐานเนี่ยเป็นสติที่คอยรู้กายรู้ใจของตัวเองนะสติอย่างอื่นๆมันเกิดร่วมกับจิตที่เป็นกุศลอย่างตั้งใจฟังธรรมะเนี่ยจิตเป็นกุศลแต่ขณะที่ตั้งใจฟังธรรมะใช่ไหมมีกายลืมกายมีใจลืมใจอย่างขณะนี้หลายคนจิตใจมีความสุขมีความตื่นตัวไม่ซึมใช่ไหมหลายคนจิตมันตื่นตัวมีเล็กน้อยที่ซึมเนี่ยนะถ้าเรามีสติตั้งใจฟังหลวงพ่อพูดนั่นจะมีสติแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำสติปัฏฐานเพราะว่าจิตใจสบายก็ไม่รู้จิตใจซึมก็ไม่รู้ร่างกายนั่งอยู่ก็ไม่รู้ร่างกายหายใจออกหรือหายใจเข้าก็ไม่รู้นะงั้นเราพยายามมาฝึกให้มีสติอยู่ที่กายฝึกให้มีสติอยู่ที่ใจเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้สามารถเรียนรู้ทุกข์คือเรียนรู้ความจริงของกายของใจได้ทุกข์ก็คือตัวกายตัวใจเรานี่แหละตัวทุกข์นะงั้นเบื้องต้นเลยที่พวกเราต้องฝึกก็คือฝึกให้เกิดสติบ่อยๆฝึกสติปัฏฐานบ่อยๆนะคอยรู้สึกอยู่ที่กายบ่อยๆรู้สึกอยู่ที่ใจบ่อยๆอะไรทำให้สติเกิดขึ้นสติเป็นอนัตตานะสั่งให้เกิดไม่ได้แต่ว่าทำเหตุให้เกิดสติได้นะอย่างไฟไหม้เนี่ยนะอยู่ๆไฟไม่ไหม้นะต้องมีเหตุไฟถึงจะไหม้นะเหตุก็อุณหภูมิสูงใช่ไหมมีเชื้อเพลิงมีออกซิเจนอะไรเงี้ยนะมีการจุดประกายสันดาปอะไรขึ้นมาแล้วไฟถึงจะติดขึ้นมาเวลาเราจะดับไฟไม่มีใครดับไฟได้แต่ไปดับเหตุของไฟเช่นไฟไหม้เอาน้ำไปฉีดอันนี้ลดอุณหภูมิลงพออุณหภูมิลดลงใช่ไหมไฟก็ดับหรือบางทีเราก็เอาโฟมไปฉีดนะไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปไฟก็ดับเห็นไหมกระทั่งจุดไฟหรือดับไฟนะเราก็ทำไม่ได้จริงหรอกแต่เราทำเหตุอย่างนี้ก็จะเกิดไฟขึ้นทำเหตุอย่างนี้ไฟจะดับการที่จะฝึกสติก็เหมือนกันเราทำสติให้เกิดไม่ได้หรอกเราต้องทำเหตุของสติอะไรที่เป็นเหตุของสติการที่เราหัดรู้สภาวะบ่อยๆจนจิตจำสภาวะได้แม่นยำนะจะทำให้สติเกิดเองไม่มีใครสั่งสติให้เกิดได้นะหรือสมาธิก็ไม่มีใครสั่งให้เกิดได้ปัญญาไม่มีใครสั่งให้เกิดได้ต้องทำเหตุของมันทั้งหมดเลยวิมุตติหรือมรรคผลนิพพานอะไรมรรคผลนะนิพพานไม่เกี่ยวนิพพานไม่มีเกิดไม่มีดับมรรคผลเนี่ยไม่มีใครทำให้เกิดได้นะนี่เป็นเรื่องที่น่าฟังไหมพระพุทธเจ้าท่านเคยสอนนะบอกว่าภิกษุทั้งหลายนะไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลได้หรอกจิตบรรลุเองถ้าเธอทำ3เหตุผลนะอันแรกศึกษาเรื่องศีลอันที่2ศึกษาเรื่องจิตอันที่3ศึกษาเรื่องการเจริญปัญญาถ้าเธอมีศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาแก่รอบแล้วนะมรรคผลเกิดเองเหมือนชาวนาทำให้ข้าวออกรวงไม่ได้แต่ชาวนาทำเหตุที่ทำให้ข้าวออกรวงคือชาวนาฝนตกก็ไปไถนาใช่ไหมไถนาเสร็จก็ไปหว่านข้าวเสร็จแล้วก็ดูแลระดับน้ำนี่มีงาน3งานนะน้ำมากก็เอาออกน้ำน้อยก็เอาเข้านะดูให้พอดีถึงเวลาข้าวจะออกรวงเองนะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรนะที่เราทำได้จริงเราต้องทำเหตุของมันการทำสติให้เกิดก็ต้องทำเหตุของสติคือหัดรู้สภาวะที่เกิดบ่อยๆนะในทางอภิธรรมเขาบอกว่าการที่จิตจำสภาวะได้แม่นยำเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสตินะส่วนเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิคือความสุขเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาคือสมาธิที่ถูกต้องนะเมื่อเราทำเหตุของสติก็คือรู้ทันสภาวะบ่อยๆนะสตินั่นจะเป็นสติรู้กายแล้วหัดรู้กายบ่อยๆหัดรู้จิตใจบ่อยๆนะเวลามีอะไรเกิดขึ้นในกายปุ๊บเนี่ยสติจะระลึกเองเราจะรู้ขึ้นมาเองนะไม่ได้เจตนารู้เลยว่าตอนนี้หายใจออกตอนนี้หายใจเข้าตอนนี้ขยับตัวตอนนี้เกาใครมานั่งในนี้แล้วยังไม่ได้เกาบ้างมีไหมนึกออกไหมบางคนเกาไปแล้วบางคนเกาหรือเปล่านะกำลังเกาอยู่นะบางคนเกาหรือยังนะเนี่ยงงเพราะอะไรเราไม่มีสติในกายของเราเวลาเห็นคนโทรศัพท์เคยเห็นไหมเดินโทรศัพท์ไปเรื่อยๆทำท่าแปลกๆรู้สึกไหมขณะนั้นเขาคุยเขารู้เรื่องที่คุยใช่ไหมแต่เขาไม่มีสติอยู่ที่ตัวเองบางคนนะเป็นผู้หญิงสาวสวยเลยนะเช้งกระเดะเลย
นะคุยไปแลบลิ้นเลียปากไปเดี๋ยวก็เลียอีกเดี๋ยวเลียอีกเดี๋ยวก็เกาโน่นเกานี่ไปเรื่อยนะโธ่ทำไมไม่มีสติอยู่ในกายใช่ไหมไม่มีสติอยู่ในกายงั้นเราจะฝึกให้เรามีสติอยู่ในกายเนี่ยเราต้องคอยรู้สึกกายบ่อยๆนะวิธีที่จะรู้สึกกายบ่อยๆนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเช่นนั่งหายใจไปหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวถ้าใจลอยแล้วรู้ทันหายใจออกรู้สึกตัวเอาใจลอยไปตอนหายใจออกรู้ทันหายใจเข้ารู้สึกตัวนะหายใจเข้าแล้วลืมตัวเองไปรู้ทันว่าลืมไปแล้วคอยรู้ทันหรือร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งคอยรู้สึกนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกร่างกายยืนรู้สึกร่างกายนั่งรู้สึกร่างกายนอนรู้สึกนะร่างกายเดินคอยรู้สึกงั้นเดินจงกรมเนี่ยไม่ใช่เดินแล้วเอาจิตไปไว้ที่เท้าอย่างนั้นต่ำต้อยมากเลยนะเดินจงกรมที่ถูกต้องก็คือเห็นร่างกายมันเดินเรารู้สึกอยู่ถึงร่างกายที่เดินนะมีความรู้สึกตัวอยู่เห็นร่างกายมันเดินเราจะรู้สึกว่าไอ้ร่างกายที่เดินเนี่ยนะเป็นของที่ถูกสิ่งหนึ่งรู้อยู่สิ่งที่เป็นคนไปรู้ร่างกายที่เดินนะเรียกว่าจิตนั่นเองเป็นคนไปรู้ร่างกายที่เดินงั้นเราพยายามมาฝึกนะร่างกายหายใจออกคอยรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกนะถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็อาจจะสวดมนต์ก็ได้นะสวดมนต์ไปอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควานะสวดมนต์ไปใจลอยหนีไปคิดแล้วรู้สึกคอยรู้ทันรู้ทันรู้ทันอย่างนั้นเป็นการรู้ทันใจนะถ้าอย่างสวดมนต์แล้วเราเห็นปากงับนะเรารู้สึกถึงร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นต่อไปพอเราเผลอๆนะแล้วร่างกายเกิดเคลื่อนไหวขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เจตนานะสติมันจะมาเองจะรู้สึกตัวขึ้นเองครั้งหนึ่งหลวงพ่อเคยไปหาหลวงพ่อเทียนนะตอนนั้นหลวงพ่อเรียนจากหลวงปู่ดูลรู้เรื่องแล้วล่ะไม่ได้สงสัยอะไรในการปฏิบัติละก็ออกตระเวนไปดูครูบาอาจารย์อื่นๆที่ว่าท่านมีชื่อเสียงไปดูว่าท่านปฏิบัติยังไงเห็นหลวงพ่อเทียนนะกำลังสอนลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาสเนี่ยขยับมือแล้วรู้สึกขยับมือแล้วรู้สึกอยู่หลวงพ่อเทียนขยับแล้วหลวงพ่อเทียนรู้สึกตัวลูกศิษย์ส่วนมากเลยขยับแล้วถ้าไม่เพ่งใส่มือจนเครียดไปหมดแล้วนะเครียดพวกหนึ่งก็คิดไอ้ท่านี้แล้วต่อไปท่าไหนเนี่ยไม่ใช่เรียกว่ารู้สึกตัวนะนั่งคิดเอาพวกไม่นั่งคิดก็นั่งเพ่งเอาอีกพวกหนึ่งสุดยอดเลยขยับสวยเหมือนหลวงพ่อเทียนเป๊ะเลยแต่หนีออกไปนอกวัดแล้วใจหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้วนะเพลินไปเลยนะแต่มันขยับด้วยไขสันหลังไปแล้วนะแบบนี้ไม่ใช่การฝึกสติแล้วนะงั้นจะฝึกสติเนี่ยอย่างร่างกายเคลื่อนไหวเรารู้สึกเนี่ยเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวเรารู้สึกตัวแค่รู้สึกคอยรู้สึกตัวอยู่ที่ร่างกายเคลื่อนไหวหลวงพ่อไปเห็นหลวงพ่อเทียนทำเข้าท่าให้ลองดูบ้างหลวงพ่อเทียนนี่ใช้ได้นะพอไปเห็นอย่างนั้นก็หลบเข้าใต้ต้นไม้เลยในวัดหลวงสนามในนั่นแหละนะแต่ว่าไม่ได้ทำอย่างเขานะทำทีแรกก็ชักยุ่งกันหลายท่าอย่างไหมยุ่งมากไม่เอาละเราเป็นคนขี้โมโหโทสะจริตคืนกระบวนท่ามากรำคาญนะหลวงพ่อเอาแค่นี้เองแค่ขยับแล้วรู้สึกขยับแล้วรู้สึกสบายๆไม่ใช่เครียดนะอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ตึงเครียดไปเอาแค่รู้สึกสบายๆรู้สึกเนี่ยขยับเล่นๆอยู่อย่างเนี้ยนะไม่กี่วันอะเล่นอยู่อย่างนี้ไม่กี่วันนะวันหนึ่งเห็นเพื่อนเดินอยู่คนละฝั่งถนนนี่เพื่อนคนนี้ไม่เจอนานแล้วพอเห็นปุ๊บนะดีใจนะดีใจเลยจะก้าวไปทักมันจะข้ามถนนพอเท้าเคลื่อนเท่านั้นนะเราเคยขยับแล้วรู้สึกเนี่ยพอเท้ามันขยับนะสติเกิดเลยรู้สึกตัวขึ้นมาเมื่อกี้ใจลอยไปแล้วนะเมื่อกี้ลืมกายเมื่อกี้ลืมใจตรงที่รู้สึกขึ้นได้เองโดยที่ไม่ได้เจตนารู้สึกนี่แหละเรียกว่าสติอัตโนมัติเกิดขึ้นแล้วต้องฝึกจนอัตโนมัตินะสติก็ต้องฝึกจนอัตโนมัติสมาธิก็ต้องฝึกจนอัตโนมัติปัญญาก็ต้องอัตโนมัติถ้าไม่อัตโนมัติเนี่ยนะอริยมรรคยังไม่มีโอกาสที่จะเกิดนะเพราะเวลาที่อริยมรรคจะเกิดนะคนหนึ่งนะในวัฏสงสารที่ยาวนานเนี่ยเรามีโอกาสเกิดอริยมรรคได้4 ครั้งเท่านั้นงั้นแต่ละครั้งมีความหมายมากนะทุกคราวที่อริยมรรคจะเกิดเนี่ยอันแรกเลยจิตจะรวมลงที่จิตด้วยอำนาจของสมาธิอัตโนมัตินะสติจะระลึกรู้ลงที่จิตโดยไม่ได้เจตนาระลึกด้วยกำลังของสติอัตโนมัตินะปัญญาจะเข้าใจความเป็นจริงของจิตโดยไม่ได้เจตนาคิดนะจะเห็นสภาวะที่เกิดดับภายใน2-3 ขณะเองนะแล้วอริยมรรคก็จะเกิดต่อจากนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่อริยมรรคเกิดนะสติสมาธิปัญญาเนี่ยอัตโนมัติหมดต้องฝึกจนอัตโนมัตินะเบื้องต้นมันไม่อัตโนมัติหรอกต้องฝึกให้มากเพราะฉะนั้นกลับบ้านไปนะหรือไม่กลับบ้านก็ได้เวลาทำงานที่ไม่ต้องคิดนะเวลาทำงานที่ไม่ได้ใช้ความคิดนะคอยรู้สึก
จะใช้รู้สึกร่างกายก่อนก็ได้รู้สึกจิตใจก่อนก็ได้กรรมฐานเนี่ยทางใครทางมันไม่ใช่สายไหนดีกว่าสายไหนนะบางคนว่าพุทโธดีกว่าลมหายใจบางคนว่าหายใจดีกว่าพองยุบบางคนว่าพองยุบดีกว่าพุทโธนะหรือเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าดีที่สุดนี่ยังภาวนาไม่เป็นหรอกนะหรือขยับมือดีที่สุดทำจังหวะดีที่สุดไม่มีกรรมฐานอะไรดีที่สุดนะมีแต่กรรมฐานอะไรที่เหมาะกับเราอะไรที่เหมาะกับเราอันนั้นแหละดีที่สุดแต่ดีที่สุดสำหรับเรานะอย่างหลวงพ่อหัดภาวนามาแต่แรกเนี่ยในขั้นทำสมถะทำสมาธินะลมหายใจเป็นกรรมฐานที่ถนัดที่สุดอานาปานสติงั้นหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าเราไม่เข้าใจการปฏิบัติเราก็จะบอกว่าหายใจดีที่สุดเลยอย่างอื่นสู้การหายใจไม่ได้นะอันนี้เข้าใจผิดมันดีสำหรับเราเพราะฉะนั้นทางใครทางมันนะอย่างในขั้นเจริญวิปัสสนาเนี่ยหลวงพ่อใช้จิตเป็นหลักดูจิตเป็นหลักนะแล้วก็กายเคลื่อนไหวมันก็รู้สึกแต่ตัวเด่นมันอยู่ที่จิตก็ไม่ใช่ว่าต้องดูจิตเท่านั้นนะหรือบางท่านดูกายมาก็ไม่ใช่ท่านจะมาบอกว่ากายเท่านั้นดีที่สุดหลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์วัดป่าครูบาอาจารย์วัดป่าเกือบทั้งหมดเลยนะเวลาสอนเนี่ยพุทโธพิจารณากายแต่เวลาหลวงพ่อเข้าไปเรียนกับท่านไม่พูดเรื่องกายเลยนะสอนแต่เรื่องดูจิตเพราะว่าท่านเก่งแล้วไงเหมือนคนที่ขึ้นภูเขาสุดยอดแล้วขึ้นยอดเขาได้แล้วเนี่ยหันมารอบทิศทางเลยพบเลยทางขึ้นเขามีรอบทิศทางเลยบางคนชอบโลดโผนก็ขึ้นทางหน้าผาพวกขี้เกียจมากก็ขึ้นถนนมานะเนี่ยทางขึ้นเขามีเยอะแยะไปหมดเลยงั้นการปฏิบัติไม่ใช่มีทางเดียวนะมันทางที่เหมาะกับเราไม่จำเป็นว่าต้องเหมาะกับคนอื่นทางที่เหมาะกับคนอื่นไม่จำเป็นต้องเหมาะกับเราเราสังเกตตัวเราเองว่าทำกรรมฐานอะไรแล้วสติเกิดบ่อยเราก็เอาอันนั้นนะคนไหนหายใจแล้วรู้สึกตัวได้บ่อยหายใจแล้วเผลอไปไม่นานหายใจแล้วเผลอไปปุ๊บรู้สึกได้เร็วอย่างนี้ก็หัดหายใจไปบางคนดูท้องพองยุบแล้วเผลอไปแล้วก็รู้สึกตัวได้เร็วอย่างนี้ก็ดูท้องพองยุบไปเราฝึกเอาสติเราไม่ได้ฝึกเอามือเอาเท้าเอาท้องเอาลมอะไรหรอกนะงั้นเน้นตัวที่ว่าอะไรที่ทำให้สติเราเกิดบ่อยเราก็ฝึกอันนั้นบ่อยๆแล้วค่อยๆฝึกไปค่อยๆสังเกตไปบางคนพุทโธพุทโธนะจิตหนีไปคิดแล้วก็รู้ทันเนี่ยรู้ทันไวกลับมารู้สึกตัวได้อย่างนี้ก็พุทโธไปอีกคนหนึ่งชอบหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกจิตหนีไปคิดปุ๊บรู้สึกเลยนะหรือจิตไหลไปจับอยู่ที่ลมหายใจไปเพ่งลมหายใจก็รู้สึกเลยจิตเคลื่อนไปคิดก็รู้จิตเคลื่อนไปเพ่งก็รู้นะอย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วกรรมฐานอะไรก็ได้ไปดูตัวเราเองในบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะที่หลวงพ่อเคยเรียนจากท่านมาประมาณ40องค์30กว่าองค์40องค์ที่เคยเรียนด้วยนะเวลาท่านสอนกรรมฐานถ้าท่านเก่งจริงนะท่านจะดูว่าเราเหมาะกับกรรมฐานอะไรแต่ว่าองค์ที่รู้เด็ดขาดนะว่าคนนี้ต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนี้ในครูบาอาจารย์หลาย10องค์นะที่เจอนะมีองค์เดียวที่รู้นะนอกนั้นไม่รู้หรอกองค์เดียวที่รู้ก็คือหลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลนี่เป็นครูบาอาจารย์ที่แปลกมากเลยนะเวลาเราเข้าไปหาเราไปขอเรียนกรรมฐานนะท่านไม่สอนนะถ้าจะนั่งหลับตาเงียบไปเลยเกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะแต่ว่าคนไปเรียนด้วยมีไม่มากนะถ้ามาทีอย่างนี้หลวงพ่อหลับตาคนละชั่วโมงนะอาทิตย์หนึ่งยังไม่หมดเลยใช่ไหมไม่ไหวนานๆคนเข้าไปเรียนสักคนหนึ่งท่านก็หลับตาเงียบไปเลยเป็นชั่วโมงพอท่านลืมตาท่านก็สอนเลยแต่ละคนเนี่ยท่านสอนไม่เหมือนกันบางคนนะท่านบอกไปดูผมเส้นเดียวนะไปสอนคนหนึ่งให้ไปดูผมเส้นเดียวนะคนนี้ตอนหลังมาบวชเป็นหลวงพ่อคืนนะหลวงพ่อคืนตอนนั้นยังไม่บวชหลวงปู่ดูลให้ดูผมเส้นเดียวน้อยใจหลวงปู่สอนอะไรน้อยจังคนอื่นหลวงปู่สอนให้ดูอะไรเยอะแยะเลยของเราดูผมเส้นเดียวไม่ดูนะไม่ดูแล้วไปหัดทำกรรมฐานฝึกใหญ่เลยตลอดพรรษาไม่ได้อะไรเลยมาฝึกอยู่ที่หินมักเป้งนะไม่ได้อะไรเสร็จแล้วพอออกพรรษานะกลับบ้านที่สุรินทร์น้อยใจตัวเองนะโอ้เราภาวนาไม่ดีเลยนึกขึ้นได้ว่าหลวงปู่ดูลให้ดูผมเส้นเดียวนะลองดูสักทีสินึกถึงผมนะจับผมมีผมอยู่เนี่ยจับผมนะผมเส้นเดียวด้วยไม่เอา2 เส้นผมนี้รูปร่างอย่างนี้ผมมีสีอย่างนี้ผมมีกลิ่นอย่างนี้นะผมมันไม่สะอาดผมเลยนะค่อยๆดูสัมผัสไปที่ผมนะค่อยๆดูจิตรวมปุ๊บเลยนะจิตได้สมาธิมาเลยบางคนท่านก็ให้ดูกระดูกเดินจงกรมไปเห็นกระดูกมันเดินอย่างหลวงพ่อนี่ไปเรียนกับท่านให้ดูจิตเลย
งั้นแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันแต่ว่าครูบาอาจารย์ที่จะชี้เป็นชี้ตายให้เราได้แบบนี้มีองค์เดียวแล้วตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยท่านทำมาแบบไหนท่านจะสอนแบบนั้นใช่ไหมท่านเคยพุทโธพิจารณากายท่านก็สอนพุทโธพิจารณากายองค์นี้ท่านเคยขยับมือท่านก็สอนแต่ขยับมือใช่ไหมใครไปเรียนท่านก็สอนอย่างเดียวกันหมดเนี้ยงั้นบางทีพวกเราไป100 คน1,000 คนนั้นได้ผลคน2 คนมันไม่ตรงกับจริตเรานี่เราไม่มีครูบาอาจารย์ที่ชี้จริตของเราได้เราต้องอาศัยสังเกตเอาสังเกตตัวเองว่าทำอะไรแล้วสติเกิดบ่อยเอาอันนั้นแหละนะพุทโธแล้วรู้ตัวได้บ่อยเอาอย่างนั้นแหละเผลอไม่นานพุทโธแล้วเผลอไม่นานเอาอันนั้นแหละหายใจแล้วก็จิตหนีไปคิดก็รู้จิตไหลไปเพ่งลมหายใจก็รู้ก็เอาอันนั้นแหละนะฝึกอย่างนี้มากๆไปนะต่อไปสติอัตโนมัติจะเกิดเวลาโกรธขึ้นมาเวลาโกรธเนี่ยจังหวะหายใจเราเปลี่ยนรู้สึกไหมมันจะหายใจแรงขึ้นใช่ไหมเวลาโกรธหรือเวลามีราคะจังหวะหายใจก็เปลี่ยนใช่ไหมงั้นอย่างคนที่เคยหายใจแล้วรู้สึกตัวหายใจแล้วรู้สึกตัวนะขณะที่เผลอไม่รู้สึกตัวเกิดโกรธขึ้นมาปุ๊บนะลมหายใจเปลี่ยนจังหวะนี้เนี่ยสติระลึกได้เลยว่าเฮ้ยเมื่อกี้ลืมตัวเองไปแล้วนะจะกลับมารู้สึกตัวได้เลยเนี่ยเครื่องมือสำคัญนะในการปฏิบัติก็คือฝึกให้มีสติให้ได้นะครั้งหนึ่งหลวงพ่อเจอหลวงพ่อคำเขียนใครรู้จักไหมพ่อคำเขียนภาวนาดีนะภาวนาลูกศิษย์หลวงพ่อเทียนนะภาวนาองค์นี้นะภาวนาดีท่านบอกว่ามีคนนิมนต์ไปเทศน์ท่านก็ไปเทศน์บอกให้มีสติมีสตินะแล้วพอเทศน์เสร็จเข้ามาต่อว่าท่านคนที่จัดงานหลวงพ่อเทศน์อะไรสอนแต่มีสติมีสติทำไมไม่สอนให้คนรักษาศีลทำสมาธิให้เจริญปัญญาท่านหัวเราะหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียนนะท่านก็เล่าให้หลวงพ่อฟังแล้วท่านก็หัวเราะท่านบอกเขาก็ถูกของเขาเนาะอาจารย์ประโมทเนาะเราก็ถูกอย่างของเราใช่ไหมเมื่อไรมีสตินะศีลมันก็มานะเมื่อไรมีสติสมาธิมันก็มาใช่ไหมเมื่อไรมีสติปัญญามันก็มาได้ขาดสติตัวเดียวนะศีลก็กระเจิงหมดแล้วสมาธิก็ไม่มีหรอกปัญญาก็ไม่เกิดหรอกนะงั้นต้นต่อเลยนะของคุณงามความดีทั้งหลายมีตัวสติไว้นะมีสติแล้วก็รู้ว่าเราต้องทำอะไรตรงที่รู้ว่าเราควรจะทำอะไรเรียกว่าสัมปชัญญะเคยได้ยินไหมสติกับสัมปชัญญะมีหมวดธรรมอยู่หมวดหนึ่งนะชื่อธรรมที่มีอุปการะมากหมายถึงธรรมที่มีคุณประโยชน์อย่างมหาศาลนะชื่อสติสัมปชัญญะสติเนี่ยเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะสัมปชัญญะเนี่ยเป็นตัวกำกับคล้ายๆไลน์แมนไม่ให้เราออกนอกลู่นอกทางว่าเราควรจะหายใจนะเรารู้สึกตัวนะเราไม่ลืมการหายใจไม่ลืมความรู้สึกตัวนะหรือเราควรจะดูจิตแล้วก็รู้สึกนะจิตหนีไปคิดเรารู้จิตหนีไปคิดเรารู้นี่สำหรับคนที่ถนัดดูนามธรรมนะก็ดูจิตไปหรือบางคนถนัดดูความสุขความทุกข์ก็คอยเห็นความสุขความทุกข์มันเกิดไปเรื่อยเห็นความสุขความทุกข์มันมานะตอนนี้นั่งสบายๆอ้าวเนี่ยความทุกข์มาอยู่ที่ขาละนะนั่งไปเรื่อยๆความทุกข์หนีไปจากขาไปอยู่ที่เอวแล้วนะเนี่ยคอยรู้สึกอยู่นะเนี่ยฝึกไปเรื่อยนะต่อไปเวลาเราเผลอแล้วมีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในกายมีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในใจสติจะมาเองจะเกิดรู้สึกขึ้นมาเองนะหรือหัดดูจิตก็ได้นะคอยสังเกตจิตของเราคนไหนขี้โมโหดูจิตขี้โมโหเราจะเห็นเลยเดี๋ยวก็โมโหเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็โมโหเดี๋ยวก็หายดูอย่างเนี้ยนะคนไหนขี้โลภเจออะไรก็อยากได้ไปหมดเลยนะคอยสังเกตใจไว้ใจอยากขึ้นมาก็รู้ใจหมดความอยากก็รู้เนี่ยหัดดูอย่างนี้เรียกว่าจิตตานุปัสสนานะทำไปต่อไปเวลาจิตมันโลภขึ้นมาแวบเดียวสติมันจะเห็นเองว่าโลภแล้วจิตมันขัดใจขึ้นทีเดียวสติมันจะเห็นเองว่าขัดใจแล้วโกรธแล้วนะเนี่ยฝึกนะใช้อะไรก็ได้ใช้กายก็ได้นะใช้ความรู้สึกสุขทุกข์ก็ได้ใช้ความรู้สึกทางใจนะที่เป็นกุศลอกุศลทั้งหลายก็ได้หัดดูมันบ่อยๆดูแล้วก็คอยรู้สึกตัวดูแล้วรู้สึกตัวไม่ใช่ดูแล้วไปเพ่งให้นิ่งนะถ้าดูแล้วไปเพ่งให้นิ่งเป็นสมถกรรมฐานแต่ดูแล้วคอยรู้สึกเรื่อยๆรู้สึกต่อไปพอมันเผลอนะพอมีอะไรแปลกปลอมขึ้นในกายในความสุขทุกข์ในจิตในใจเราสติจะเกิดเองระลึกได้เองตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นฐานที่สำคัญสำหรับที่จะต่อยอดขึ้นไปสู่คุณธรรมชั้นสูงขึ้นไปพอเรามีสติแล้วจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วต่อไปก็ถึงงานขั้นที่สองคือขั้นของการเจริญปัญญามีสติมีปัญญานะการจะเจริญปัญญาเนี่ยอาศัยเครื่องมือสองตัวแรกสติคอยรู้ทันมีอะไรเกิดขึ้นในกายคอยรู้มีอะไรเกิดขึ้นในใจคอยรู้นะในกายก็มีร่างกายหายใจออกหายใจเข้าร่างกายสุขร่างกายทุกข์ในจิตใจก็มีอะไรมีสุขมีทุกข์มีเฉยๆมีดีมีชั่ว
เนี่ยเกิดขึ้นในจิตใจนะเวลาที่เราจะฝึกให้เกิดปัญญาเนี่ยมีเงื่อนไขสำคัญอันหนึ่งเราต้องถอดถอนจิตออกจากโลกของความคิดนะมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัวให้ได้นะจิตของเราปกติเนี่ยหนีไปคิดตลอดเวลาเวลาที่จิตเราหนีไปคิดเรามีร่างกายเราก็ลืมใช่ไหมเรามีจิตใจเราก็ลืมที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้เนี่ยเราอาศัยสติเนี่ยคอยรู้ทันเวลาจิตมันหนีไปจิตมันหนีไปคิดรู้จิตมันหนีไปเพ่งรู้นะฝึกเหมือนกับตอนที่ฝึกให้มีสตินั่นแหละนะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่จิตเคลื่อนเรารู้จิตเคลื่อนเรารู้เนี่ยสมาธิชนิดรู้สึกตัวเนี่ยจะเกิดขึ้นนะแต่เพราะฉะนั้นคำสอนที่หลวงพ่อมาแนะนำพวกเราวันนี้ที่ให้เจริญสติปัฏฐานนะสิ่งที่เราจะได้คือได้ทั้งสติและสมาธินะเพราะเราอย่างเราหายใจเนี่ยถ้าจิตหนีไปคิดเราก็รู้จิตไปเพ่งลมหายใจเคลื่อนไปเราก็รู้ตรงที่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะขณะนี้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าจะทำให้เกิดสติตรงที่รู้ว่าขณะนี้จิตเคลื่อนไปจะทำให้เกิดสมาธินะเพราะงั้นอาศัยสติเนี่ยฝึกสตินี่แหละจะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งสติสติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจนะส่วนสมาธิเนี่ยมันเกิดจากเรามีสติรู้ทันจิตที่เคลื่อนไปจิตที่เคลื่อนไปคือจิตที่ฟุ้งซ่านนั่นเองมันเคลื่อนไปคิดเนี่ยส่วนใหญ่เคลื่อนไปคิดหรือเคลื่อนไปเพ่งนะถ้าเรารู้ทันจิตที่เคลื่อนนะจิตจะไม่เคลื่อนจิตจะตั้งมั่นขึ้นอัตโนมัติเลยสภาวะที่จิตตั้งมั่นเนี่ยเป็นสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวนึกถึงภาษาไทยคำนี้ได้ไหมเด็กรุ่นใหม่อาจจะเริ่มไม่รู้สึกแล้วไม่รู้จักจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเพราะใครเคยได้ยินไหมประโยคนี้จิตใจลืมเนื้อลืมตัวรู้จักไหมเนี่ยคนโบราณเก่งนะถ้าเรามาฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวตรงสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยนะนั่นแหละคือสภาวะที่มีสมาธิที่ถูกต้องนะสมาธิที่ถูกต้องคือสมาธิที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวพอมีสมาธิมีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะอะไรเกิดขึ้นในร่างกายสติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นจิตใจตั้งมั่นเป็นแค่คนดูอยู่จิตใจไม่หลงตามไปนะจิตใจเป็นคนดูมันจะเห็นเลยร่างกายที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าจิตเป็นคนรู้กายกับใจมันจะแยกออกจากกันนะจะรู้สึกว่ากายกับใจนี้แยกออกจากกันความสุขความทุกข์เกิดขึ้นสติไปรู้ความสุขความทุกข์นะจิตตั้งมั่นเป็นคนรู้ตัวอยู่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่พอมีความสุขความทุกข์เกิดขึ้นในกายหรือในใจสติรู้ทันความสุขทุกข์นั้นจิตตั้งมั่นเป็นคนดูอยู่จะเห็นเลยว่าความสุขความทุกข์กับจิตใจความสุขความทุกข์กับร่างกายเนี่ยแยกออกจากกันทั้งหมดเลยร่างกายเป็นส่วนหนึ่งความสุขความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งจิตใจเป็นส่วนหนึ่งโคละอันกันหมดเลยนะเนี่ยค่อยๆฝึกไปนะต่อไปกิเลสเกิดก็เห็นอีกนะกิเลสก็เป็นส่วนหนึ่งนะสติไปรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นเช่นกำลังโกรธสติระลึกได้ว่ากำลังโกรธแล้วตอนนี้โกรธแล้วนะจิตตั้งมั่นเป็นคนดูมันจะรู้สึกเลยว่าความโกรธกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันเราจะต้องฝึกจนกระทั่งเห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันความสุขความทุกข์กับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันนะความโลภความโกรธความหลงกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันค่อยๆฝึกอย่างนี้ถ้าเราฝึกอย่างนี้ได้เนี่ยเราถึงจะข้ามไปสู่การก้าวไปสู่การทำวิปัสสนากรรมฐานถ้าหากเราไม่สามารถแยกรูปนามกายใจออกจากกันได้นะมันกลายเป็นรวมกันอยู่ทั้งก้อนเงี้ยมันจะเป็นตัวเรานะเวลาเคยได้ยินคำว่าขันธ์ห้าไหมคำว่าขันธ์เนี่ยอย่าไปตกใจนะคำว่าขันธ์ภาษาบาลีเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าส่วนแปลว่าส่วนเท่านั้นเองนะในกลมหนึ่งก็มี5 กองตรงนี้นะกองก็เหมือนกับขันธ์เองนะแปลถึงเป็นส่วนนะเราแยกสิ่งที่เรียกว่าตัวเราออกเป็นส่วนนะส่วนที่ประกอบกันเป็นตัวเรานะพระเจ้าท่านแยกไว้5 ส่วนเรียกว่าขันธ์ห้าส่วนที่เป็นร่างกายนี่ส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นความรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นความจำนะอีกส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นความปรุงดีปรุงชั่วเช่นโลภโกรธหลงนี่อีกส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นตัวรับรู้ท่านเรียกว่าจิตหรือวิญญาณขันธ์นะเป็นอีกส่วนหนึ่งแยกเป็น5 ส่วนนะถ้าเราสามารถแยก5 ส่วนนี้ได้นะเราจะพบว่าแต่ละส่วนเนี่ยไม่ใช่ตัวเราแต่ละส่วนไม่ใช่ตัวเราเพราะฉะนั้นที่เรามาหัดฝึกจนกระทั่งจิตตั้งมั่นแล้วก็มีสติรู้กายก็จะเห็นว่ากายไม่ใช่เราใช่ไหมมีจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้ความสุขทุกข์ก็จะเห็นว่าสุขทุกข์ไม่ใช่เราจิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้ความโลภโกรธหลงก็เห็นโลภโกรธหลงไม่ใช่เราตัวเราจะหายไปเหมือนกับมีรถยนต์1 คันรถยนต์ดูเหมือนมีจริงๆนะแต่ถ้าเราจับมันถอดเป็นชิ้นถอดเป็นส่วนๆนะ
เราจะพบว่าแต่ละส่วนไม่ใช่รถยนต์ลูกล้อเป็นรถยนต์ไหมเราจับรถยนต์มาถอดนะเป็นลูกล้อลูกล้อไม่ใช่รถยนต์ใช่ไหมเสียความเป็นรถยนต์ไปแล้วตัวลูกล้อเนี่ยไม่ใช่รถยนต์แล้วนะเอาตัวถังออกมาตัวถังไม่ใช่รถยนต์ใช่ไหมเครื่องยนต์เป็นรถยนต์ไหมเครื่องยนต์ก็ไม่ใช่รถยนต์ไหมถังน้ำมันก็ไม่ใช่รถยนต์ใช่ไหมสายไฟก็ไม่ใช่รถยนต์นะหลอดไฟก็ไม่ใช่รถยนต์สุดท้ายจะหารถยนต์ไม่เจอรถยนต์ไม่มีแล้วรถยนต์ก็คือการที่ส่วนต่างๆมาประกอบกันขึ้นมาแล้วกลายเป็นรถยนต์สิ่งที่เรียกว่าตัวเรานี้ก็เหมือนกันแท้จริงแล้วตัวเราไม่มีมันเกิดจากส่วนต่างๆ5ส่วนนี้มาประกอบกันขึ้นมาเป็นตัวเราขึ้นมางั้นที่เรามาหัดเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะมาหัดแยกสิ่งที่เรียกว่าตัวเราออกเป็นส่วนๆแล้วก็จะได้เห็นความจริงว่าแต่ละส่วนมันไม่ใช่ตัวเรานะพอจิตเราตั้งมั่นขึ้นมาได้ปุ๊บสติระลึกรู้กายมันจะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราจิตที่เป็นคนรู้กายก็ไม่ใช่ตัวเรานะพอจิตตั้งมั่นปุ๊บสติไปรู้ความสุขทุกข์เข้าก็จะเห็นว่าสุขทุกข์ไม่ใช่ตัวเรานะจิตที่ไปรู้สุขทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวเราอีกเราเลือกได้ไหมสั่งได้ไหมให้จิตรู้แต่ความสุขสั่งได้ไหมไม่ได้สั่งไม่ได้ควบคุมไม่ได้คือมันจะเห็นนะทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ไม่ใช่เรานะจิตก็ไม่ใช่เราเราสั่งมันไม่ได้นะร่างกายก็ไม่ใช่เรานะจิตมันก็ไม่ใช่เราที่เป็นคนรู้กายนะกิเลสก็ไม่ใช่เรานะจิตที่ไปรู้กิเลสก็ไม่ใช่เรานะค่อยๆฝึกไปนะสุดท้ายมันจะพบความจริงว่าตัวเราหายไปเมื่อตัวเราไม่มีนะมีแต่ขันธ์ห้าเนี่ยนะความทุกข์มันอยู่ที่กายความทุกข์มันอยู่ที่ใจความทุกข์อยู่ที่ขันธ์ห้านั่นเองแต่ว่าเมื่อขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรานะความทุกข์ยังมีอยู่นะแต่ไม่มีคนที่เป็นทุกข์ไม่มีเราผู้เป็นทุกข์นะเพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยจิตใจนี่จะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลเลยนึกแบบพวกเรานึกแทบไม่ออกเลยนะความทุกข์มีอยู่แต่ไม่มีผู้เป็นทุกข์นะความโลภโกรธหลงมีอยู่แต่ไม่มีผู้โลภโกรธหลงนะความสุขความทุกข์มีแต่ไม่มีผู้สุขทุกข์ความดีความชั่วมีแต่ไม่มีผู้ดีผู้ชั่วร่างกายมีแต่ไม่มีเจ้าของนะจิตใจมีอยู่จะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดดับไม่มีเจ้าของเหมือนกันไม่ใช่เราเหมือนกันฝึกให้ได้ตัวนี้นะความทุกข์จะหายไปอย่างมหาศาลเลยเพราะความทุกข์มันจะอยู่ที่กายอยู่ที่ใจนะถ้ามีสติมีปัญญาขึ้นมามันเข้ามาไม่ถึงใจนะแต่ว่าถ้าเราภาวนาสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปนะปัญญาแก่กล้าขึ้นนะมันจะเห็นเลยร่างกายไม่ใช่ตัวเราแล้วร่างกายเป็นตัวอะไรร่างกายเป็นตัวทุกข์นะความสุขทุกข์เป็นตัวอะไรไม่ใช่ตัวเราความสุขความทุกข์ก็เป็นตัวทุกข์นะตัวกิเลสตัวกุศลทั้งหลายไม่ใช่ตัวเราแล้วเป็นตัวอะไรก็เป็นตัวทุกข์อีกจิตไม่ใช่ตัวเราแล้วมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวทุกข์ถ้าปัญญามันแก่รอบสุดท้ายนี่จะรู้เลยนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปเนี่ยปัญญาในขั้นสุดท้ายนั้นจะเข้ามาตรงนี้เรียกว่ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งเมื่อจิตมันรู้ทุกข์แจ่มแจ้งมันรู้ว่าขันธ์เนี่ยเป็นตัวทุกข์แท้ๆนะจิตจะสลัดคืนขันธ์ให้โลกนะจิตกับขันธ์นี่จะพลากออกจากกันเลยนะไม่รวมเข้าด้วยกันอีกต่อไปไม่ต้องรักษาอีกต่อไปเลยนะเป็นสภาวะที่อัศจรรย์มากเลยจิตของเราแต่เดิมเนี่ยคอยดีบ้างร้ายบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างนะจับอารมณ์โน้นจับอารมณ์นี้เดี๋ยวกิเลสก็ปรุงจิตนี้เดี๋ยวกุศลก็ปรุงจิตนี้นะพอถึงขั้นสุดท้ายนะมันกลายเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ขึ้นมานะไม่มีอะไรปรุงแต่งมันได้อีกนะมีความสุขที่มหาศาลมีความสุขที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงพวกเราใฝ่หาอิสระภาพอยากหาเสรีภาพหาอะไรในโลกนี้ไม่มีหรอกในจิตที่มันฝึกจนสุดขีดไปแล้วนะมันเป็นอิสระจริงๆนะเราจะมีความรู้สึกรู้เลยว่าจิตที่เข้าถึงความบริสุทธิ์แล้วเนี่ยกับธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันจิตที่เข้าถึงความบริสุทธิ์กับพระพุทธเจ้านะเป็นสิ่งเดียวกันจิตมันจะรู้สึกอย่างนั้นเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิ่งเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันด้วยอะไรด้วยความบริสุทธิ์อันเดียวกันนั่นเองมันจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันในภาวะนั้นนะไม่มีขอบไม่มีเขตนะไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้งไม่มีการไปไม่มีการมาจิตของเรายังวิ่งไปวิ่งมาพอมองออกไหมเดี๋ยวก็วิ่งไปดูเดี๋ยวก็วิ่งไปฟังเดี๋ยวก็วิ่งไปคิดนะเดี๋ยวก็ปรุงดีเดี๋ยวก็ปรุงชั่วนะจิตที่ฝึกจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวไปมาเลยนะเพราะว่ามันเต็มโลกธาตุนะใหญ่ไม่มีขอบไม่มีเขตมันไม่มีการเคลื่อนไหวไปมาแล้วเป็นอิสระไม่มีอะไรปรุงแต่งได้อันนี้เป็นศาสตร์ของพระพุทธเจ้านะนำเราไปสู่ความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริงวันใดที่เราภาวนามาถึงจุดที่ว่าไม่ยึดถือในขันธ์ทั้ง5แล้วไม่ยึดถือกระทั่งตัวจิตแล้วเนี่ย
เราจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเรากลับมาบ้านแล้วเรากลับมาบ้านแล้วชีวิตของเราที่ระหกระเหินอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยเหมือนเด็กหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ได้นะร้องห่มร้องไห้น้ำตาท่วมโลกอยู่งั้นนะแต่ละวันแต่ละวันเหมือนลูกไม่มีพ่อมีแม่พ่อแม่ที่เราอาศัยเกิดนี่อยู่กับเราชั่วคราวแล้วก็หายไปเราจะมีความรู้สึกเหมือนลูกไม่มีพ่อมีแม่เลยแต่วันใดที่ใจเราเข้าถึงธรรมตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปนะโสดาบันเนี่ยจะรู้เลยว่าเราเป็นลูกมีพ่อมีแม่พระพุทธเจ้านะกับพระธรรมเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ของเรานะเรารู้ว่าเรามีบ้านที่แท้จริงคือพระนิพพานนะแต่ว่าไม่ใช่โลกหนึ่งนะอย่าคิดว่านิพพานเป็นโลกหนึ่งนะนั่นเป็นมิจฉาทิฏฐินะนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นทุกข์สิ้นตัณหาสิ้นขันธ์หรอกนะเรารู้ว่าเราก็โสดาบันเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองหลงทางอยู่แต่รู้ทางกลับบ้านแล้วนะรู้ว่าพ่อแม่รออยู่ที่บ้านยังไปไม่ถึงบ้านก็ภาวนาไปเรื่อยนะวันใดที่ถึงขีดสุดของการภาวนาจะรู้เลยเรากลับมาถึงบ้านที่แท้จริงแล้วเราเจอพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าที่แท้จริงพระธรรมที่แท้จริงคำว่าพระสงฆ์เป็นยังไงจะแจ่มแจ้งอยู่กับใจของเราเองเป็นสิ่งเดียวกันนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องฝึกนะนี่แหละงานสำคัญที่สุดในชีวิตของเรากลับบ้านให้ได้นะจากเด็กที่หลงทางนะบางคนบอกว่าฉันเด็กหลงทางฉันอายุตั้ง60กว่าแล้วนะก็ยังเป็นเด็กหลงทางอยู่ดีแหละนะเรารู้ไหมว่าตายจากชาตินี้แล้วเราจะเจออะไรเด็กหลงทางแล้วเราไม่รู้เลยนะว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรอย่าว่าแต่ตายแล้วไปเจออะไรเลยเย็นนี้จะเจออะไรรู้ไหมโหเด็กหลงทางเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่หลงทางไปตลอดชีวิตนะกลับบ้านพระพุทธเจ้าอุตส่าห์จุดประทีปขึ้นมาแล้วให้แสงสว่างเหมือนทำประภาคารนะให้เราเห็นทิศทางนะหน้าที่เราเรียนรู้พิธีที่จะกลับบ้านให้ได้นะพัฒนาเรียนรู้ความเป็นจริงของกายของใจให้ถ่องแท้นะแล้ววันหนึ่งเราจะเข้าถึงบ้านที่แท้จริงของเรานะเราจะไม่มีความเดือดร้อนเพราะความแก่เพราะความเจ็บเพราะความตายจะไม่มีความเดือดร้อนเพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเพราะการเจอสิ่งที่ไม่รักจะไม่มีความทุกข์เดือดร้อนเพราะความอยากใดๆนะชีวิตจะเต็มจะอิ่มอยู่ในตัวเองนะมีความสุขมหาศาลเลยเรื่องอะไรต้องจมกับความทุกข์ตลอดไปนะงั้นเด็กหลงทางทั้งหลายพากันกลับบ้านนะเอาละวันนี้เทศเท่านี้ก็พอนะกราบนมัสการหลวงพ่อครับก็เป็นครั้งแรกที่มีบุญมากราบนมัสการหลวงพ่อครับก็ติดตามซีดีฟังซีดีของหลวงพ่อแล้วก็นำมาปฏิบัติเห็นไหมว่าใจเราเดี๋ยวนี้กับแต่ก่อนต่างกันเนี่ยรู้สึกบ้างไหมก็รู้สึกเยอะมากครับนะสังเกตไหมว่ากายกับใจเป็นคนละอันดูออกไหมดูออกครับสังเกตไหมว่าความสุขความทุกข์กับใจก็คนละอันก็กิเลสกับใจก็คนละอันต่อไปเวลาความทุกข์เกิดในร่างกายมันอยู่ที่กายนะไม่ได้อยู่ที่ใจอะไรๆก็แยกออกไปหมดนะดีที่ฝึกอยู่ก็คือสักอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าขณะที่ว่าเดินจงกรมอยู่นี้จะรู้สึกว่าคล้ายๆกับว่าเห็นการทำงานของขันธ์5เกิดขึ้นครับคือว่าจิตเราไปจับอารมณ์หนึ่งขึ้นมาปุ๊บก็รู้ว่าจิตไปจับอารมณ์แล้วจากนั้นก็จะมีความปรุงแต่งเข้ามาปรุงแต่งคล้ายๆว่าเล่นละครให้เราดูจากนั้นก็เกิดความรู้สึกว่าทุกข์หรือว่าสุขอันนี้นะจิตมันขึ้นมาถึงขั้นที่เห็นธรรมานุปัสสนาแล้วไม่เห็นกระบวนการของปฏิจจสุบัติพอความรู้สึกสุขทุกข์ขึ้นมาปุ๊บสติก็ดีดตัวขึ้นมาเลยครับก็มาตัดจึ๊บก็ดับไปเลยแล้วก็จะแบบเป็นวัฏจักรก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็ดับขึ้นใหม่ดับขึ้นใหม่ดับเราไม่ได้เรียนเพื่อจะดับมันก็คือมันดับเองเราเรียนเพื่อจะให้เห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นจะดับของมันเองพอสติเกิดขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างดับหมดเลยก็จะเริ่มขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันก็ดูแบบเหมือนกับวิ่งผลัดอะครับวิ่งผลัดไม้ต่อไม้วิ่งส่งถึงเส้นชัยปุ๊บก็หยุดได้ไม่นานมันให้วิ่งอีกก็ขึ้นมาอีกก็จับอารมณ์ใหม่อีกดูไปด้วยนะมีแต่ทุกข์นะมันบังคับให้เราวิ่งทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ครับทีนี้ก็เลยพยายามสอนจิตบอกว่าให้ดูซิว่าขันธ์5เนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยคิดนำให้สอนเข้าไปในตัวว่าดูเขาว่าเขาเกิดดับตลอดทั้งวันแล้วทีนี้ว่าสาระสำคัญของเขาอยู่ที่ไหนไม่มีตัวมีตนแล้วก็ว่าเป็นของชั่วคราว
พอเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปการคิดนำเนี่ยนะเราคิดนิดๆหน่อยๆนะห้ามคิดตลอดเวลานะเพราะว่าความคิดกับความจริงเนี่ยโคละอันกันเราคิดเพื่อนำร่องให้จิตมันดูความจริงตอนนี้ต่อไปแล้วก็ดูความจริงของจิตดีที่ฝึกอยู่ใช้ได้แล้วล่ะมีอะไรที่ว่าหลวงพ่อจะแนะนำไหมครับอย่าใจร้อนนะอยากเร็วๆไม่ได้นะยังอยากอยู่ครับตอนนี้สภาวะหน่วงนี่ว่ากดยังแรงไหมครับไม่แรงใช่ไหมครับดีขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาติดสมถะติดเพ่งมากครับพอรู้จักตรงนี้นะมันก็แก้ได้พอแก้ได้มันก็เดินปัญญาได้ครับแต่ก่อนหลวงพ่อสอนใหม่ๆคนมันไม่เข้าใจนะบางคนติดสมาธิติดสมถะนะเรานั่งแก้มันบอกว่าหลวงพ่อประโมทบอกอย่าทำสมถะไม่เข้าใจเราหรอกแล้วปรับสมาธิให้ถูกซะก่อนเนาะสมาธิถูกเพราะแล้วมันถึงจะเดินปัญญาได้แล้วส่วนเวลาจะพักผ่อนจะทำสมถะไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าคิดว่าทำสมถะไปเรื่อยๆแล้วปัญญาจะเกิดไม่เกิดหรอกคนละเรื่องกันสมาธิคนละชนิดกันไปทำนะไปได้ทั้งสองอย่างดีเลยทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาทำเอานมัสการหลวงพ่อครับก็ตอนนี้ใจเป็นกลางมากขึ้นครับแต่ยังมีถลำไปอยู่ครับผมแล้วก็เวลาผมดูสภาวะในตอนที่บางทีจิตเนี่ยมันฟุ้งซ่านเวลาตัวเองระลึกขึ้นมาอยากจะดูสภาวะยังมีควานหาสภาวะอยู่ครับแล้วก็มีถลำรู้นะครับบางทีติดนิ่งครับผมยังมีธรรมมุทจะอยู่ครับเยอะครับแล้วก็ตรงนี้พิจารณาบางทีปัญญามันล้ำหน้าไปครับล้ำหน้าสติอะครับแล้วก็แต่กำลังสมาธินี้ตอนนี้ดีขึ้นครับวิริยะดีขึ้นครับผมตั้งแต่เริ่มมาดูกายแล้วดีขึ้นครับผมใช้กายเป็นฐานก็ดีขึ้นครับแต่คือบางครั้งใช้ใจอย่างเดียวเนี่ยถลำเนี่ยเกิดบ่อยต้องใช้กายร่วมด้วยครับผมเนี่ยเราต้องดูตัวเองนะว่าใช้กรรมฐานอะไรถึงจะเหมาะนะเราใช้กายเหมาะเราก็ใช้กายสุดท้ายมันก็เห็นขันธ์ห้าแสดงไตรลักษณ์นั่นแหละถ้าดูเป็นฉลาดที่ในการรู้ว่าเรามีสภาวะอะไรอยู่ดีใช้ได้มีที่เสริมนี้คือกำลังสมถะใช่ไหมครับสมถะก็ต้องทำนะครับทำให้ใจได้พักเป็นช่วงๆเดินปัญญารวดไปใจอย่าแห้งแล้งครับมันจะเหนื่อยผมมีแค่นี้ครับหลวงพ่อครับผมคนที่ส่งกันบ้านคนแรกอะเวลาเราทำกรรมฐานนะสังเกตอันหนึ่งจิตมันถ้าจิตมันส่งออกไปกวานนะจิตมันส่งออกไปดูอะไรเงี้ยให้รู้ทันว่ามันเคลื่อนออกไปนะถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจริงจิตส่งออกไปดูให้รู้ทันว่าจิตส่งออกไปดูจิตถึงจะตั้งมั่นเป็นคนดูจริงๆขออนุญาตเรียนกราบเรียนถามแทนนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำสมาธิทุกวันนะครับแต่ใช้วิธีสำรวจจิตใจในการทำกิจกรรมต่างๆแทบทุกวันนะครับเขาก็สงสัยว่าที่ทำอยู่มาทั้งหมดเนี้ยมันถูกต้องไหมถูกเป็นลำดับไปนะแล้วอีกขั้นต้นเนี่ยเวลาทำกิจกรรมแล้วก็คอยสำรวจความรู้สึกของตัวเองใช่ไหมต่อไปเนี่ยเราจะละเอียดขึ้นไปเราจะพบว่าความรู้สึกเนี่ยเปลี่ยนเร็วไม่ใช่เพราะตอนไปทำกิจกรรมหรอกนะในขณะที่ตามองเห็นความรู้สึกก็เปลี่ยนหูได้ยินเสียงความรู้สึกก็เปลี่ยนใจคิดความรู้สึกก็เปลี่ยนให้ดูให้ได้ละเอียดอีกคำถามหนึ่งก็คือเขาถามว่าแค่นี้พอไหมถ้าไม่ต้องทำสมาธิคือเขาต้องนั่งทุกวันสมาธิมันจะมาเองสมาธิเขาดีนะไปแปลให้เขาฟังกันแล้วกันครับผมกับนมัสการหลวงพ่อครับของผมคงไม่ได้เหมือนกับท่านอื่นนะแต่คงดูแค่จิตมันมีกิเลสก็ดูแค่นี้ครับแค่นี้พออยู่ใช่ไหมครับแต่ละคนชอบถามว่าพอเหรอพอต้องเป็นพระอรหันต์นะ ยังไม่พอหรอกแต่ละคนต้องทำอีกของผมก็เอางี้นะสังเกตดูถ้าใจเราฟุ้งซ่านนะใจกระจายออกนอกอะไรเงี้ยต้องรู้ทันนะจิตใจต้องอยู่กับเนื้อกับตัวจริงๆถ้าใจมันกว้างๆออกไปเนี่ยจิตยังไม่เข้าฐานจริงๆสมาธิไม่พอให้รู้ทันจิตที่เคลื่อนออกขณะนี้จิตถึงฐานไหมไม่ถึงนะตัวเนี้ยที่ยังขวางอยู่
เพราะงั้นถ้าเมื่อไหร่จิตไม่ถึงฐานนะขณะนั้นเดินปัญญาไม่ได้ ให้เรารู้ทัน บางคนไม่รู้ว่าจิตไม่เข้าฐานนะจะโล่งว่างออกไปแล้วสบายมีความสุขอย่างนั้นนะเป็นปีๆเลยนะอย่างนั้นใช้ไม่ได้มันเดินปัญญาไม่ได้ อ๋อ ต้องย้อนกลับมาคอยดูกายดูใจมันทำงาน ขอบคุณครับ กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ตอนนี้ก็พยายามดูกายอยู่ค่ะ รู้สึกตัวบ้างไม่บ่อยเจ้าค่ะ ส่วนจิตนี่ก็วางอุเบกขาวางใจเป็นกลางๆได้มากขึ้น สังเกตจิตนะอย่างเวลามันโกรธนะหรือมันหงุดหงิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมีไหม มีค่ะ นะเวลามันหงุดหงิดขึ้นมานะเราก็คอยรู้ทันนะคำว่าวางใจเนี่ยไม่วางหรอกมันหงุดหงิดขึ้นมาไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบนะความหงุดหงิดหายไปเราพอใจรู้ว่าพอใจไม่ต้องแกล้งทำเป็นเฉยๆนะไม่ต้องแกล้งทำเป็นว่าอุเบกขา ค่ะ นะมันชอบก็รู้มันไม่ชอบก็รู้ ค่ะ รู้อย่างที่มันเป็นนะสังเกตใจเรานะกิเลสอะไรเกิดบ่อยล่ะ โทสะ โทสะถูกหลวงพ่อถึงบอกว่ารู้ทันนะของคุณน่ะมันไม่ได้ดูกายได้อย่างเดียว ดูจิตก็ดูออกเหมือนกัน เวลาโทสะเกิดเนี่ย ค่ะ มันหงุดหงิดขึ้นมานะรู้ ค่ะ หงุดหงิดแล้วรู้ไม่ห้ามนะแค่รู้ ค่ะ ว่าจิตกำลังหงุดหงิดอยู่เราก็จะเห็นว่ามันหงุดหงิดเองอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยมันหงุดหงิดได้เอง เราเป็นคนดูฝึกอย่างนี้นะ เจ้าค่ะ จะได้พัฒนาเร็ว ตอนนี้ดูมันเหมือนจะดูเป็นเฉยๆไปเจ้าค่ะ เฉยๆเนี่ยไปแกล้งเฉยไปล็อกมันไว้ อืม เพราะฉะนั้นหลวงพ่อถึงบอกอย่ารีบอุเบกขา ค่ะ ยินดีก็รู้ยินร้ายก็รู้ไม่ต้องเป็นกลางหรอก อืมค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ ของคุณนะมีบุญนะว่ากิเลสหลักคือโทสะโทสะเนี่ยเป็นกิเลสที่ดูง่ายที่สุดอะ ดูตอนที่มันเกิดรู้ค่ะ แต่ตอนที่มันดับไปนี่จะมันดับไปตอนไหนนี่ไม่ค่อยค่ะ อ้าวเวลาโทสะเกิดเรารู้นะรู้แล้วเราก็ไปดูคนที่ทำให้เราโกรธต่ออะไรเงี้ยนะมันดับตอนไหนเราไม่ทันเห็นหรอก เจ้าค่ะ ต่อไป นมัสการค่ะพระคุณเจ้าตัวโยมเองเริ่มปฏิบัติประมาณ2 ปีกว่าแล้ว มีครูบาอาจารย์แนะนำให้เรียนตามซีดีค่ะตอนแรกๆก็ไม่เข้าใจฟังแล้วก็ปล่อย ยังไงก็ไม่เข้าใจจนมีคนกระตุ้นให้ว่าให้รีบฟัง แล้วก็หาคอนเซปต์ให้เจอ พอทีนี้ก็ ฟังซีดีหลวงพ่อต้องทนนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เคยได้ยินธรรมะเลย ฟังแต่อะไรก็ไม่รู้ทำทานถือศีลนั่งสมาธิอะไรนะมันไม่เคยขึ้นมาถึงขั้นเจริญสติเจริญปัญญางั้นฟังทีแรกก็ยาก เจ้า ต้อง ค่ะ ฟังแล้วฟังอีกเนาะ ค่ะต้อง ถ้าเข้าใจแล้วง่ายง่ายจะตายไป เจ้าค่ะต้องมาบังคับ เริ่มบังคับตัวเองฟังทั้งวันทั้งคืน อย่าให้เครียดนะ ค่ะพอเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองจะเพี้ยนแล้ว ก็เริ่มปรับตัวใหม่ นั่นแหละรู้ทันตรงมันจะเครียดนั่นแหละนะ ทีนี้ก็เริ่มทำแบบสบายเจ้าค่ะ เอาให้สบายกว่านี้อีก ค่ะ วันหนึ่งก่อนจะทำกรรมฐานต้องยิ้มไว้ก่อน ยิ้มหวานนะยิ้มให้สบายใจแล้วก็ค่อยดูเอาเนาะ เจ้าค่ะ ไม่ ที งั้น นี้ เราเครียดง่าย เจ้าค่ะ พอมาเห็นในชีวิตประจำวัน เห็นตัวเองเริ่มเปลี่ยนไปเจ้าค่ะ ถูกต้องแล้ว เห็นไหม โดย ใจมันโล่งขึ้น ค่ะ ใจมันเบาขึ้นเห็นไหมเห็นไหมว่าโลกมันห่างออกไป เห็นเจ้าค่ะ แต่ต้องฝึกนะจนมันเป็นธรรมชาติจริง เจ้าค่ะแล้วมี ๆขณะนี้ประคองอยู่หรือเปล่า ใช่จ้ะ นะให้รู้ทันนะ เห็นสติอัตโนมัติเกิดในช่วงขับ ดี รถใน เออ ถนนจ้ะค่ะ อืม รู้สึกว่าจะ3 ครั้ง เออ จึงสรุปเองค่ะ เออ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อ ใช่หรือ ใช่สิที่สอนหน้าไม่โกหกหรอก ทำได้จริงๆนะ นี่นะเพิ่งมีโยมนะ อยู่เมืองการนั่งรถไปรถยางแตก รถมันหมุนอะไรรถมันฉลับมาหมุนเนี่ยแกตกใจขึ้นมาแล้วแกก็เห็นจิตนะแกตะครุบมีล็อกเก็ตหลวงพ่ออยู่อันหนึ่งนะตะครุบไว้แล้วแกนั้นก็ทำเองซะด้วยนะแกทำนะไม่ใช่หลวงพ่อทำ แกตะครุบไว้นะจิตแกรวมปุ๊บเลยนะ
ถอดจิตมาอยู่ที่วัดพอรู้สึกตัวบอกรถไปอยู่อีกฟากคลองหนึ่งอย่างนี้ไม่รถน่ะพังแต่ตัวไม่เป็นไร อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้ อย่างนี้มันถอดจิตหนี อย่างนี้ไม่ใช่เรียกแยกกายแยกใจนะ แต่ว่าอาศัยที่เกิดสมาธินะจิตรวมเป็นสมาธิเลยนะโลกพระธาตุดับนะพลังของสมาธิรักษาตัวเองไว้ ไม่ใช่หลวงพ่อเก่งนะรู้ศิษย์หลวงพ่อนี่นิสัยไม่ดีก็เลยชอบขับรถเร็ว เกิดอุบัติเหตุบ่อยพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยนะจิตจะถอนตัวมาเป็นคนดูเลยนะเห็นรถมันหมุนรถมันอะไรนะไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะสติมันดีนี่ถ้าไปด้วยสติก็ยังดีนะถ้าไปด้วยสมาธิเนี่ยถ้าเกิดร่างกายถูกรถทับแบนไปนะแกจะต้องมาเป็นเทวดาอยู่ที่วัดอย่างนี้ไม่เอานะ ตอนนี้ก็เพียรพยายามทำแบบสบายๆแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไปดูนะเราเป็นคนเครียดง่ายนะ ใช่ค่ะ ค่อยๆดูค่อยๆสังเกตอย่าใจร้อนภาวนาสบายๆไปทำเอาที่ทำมาก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้วล่ะความทุกข์ก็น้อยลงไปเยอะแล้วไปทำอีกมีใช่เมตตาแนะนำนี่ไงแน่แล้วนะไปทำอีก สาธุ ก็ยังไม่พอถ้าพอแล้วไม่ทุกข์นะเอาว่ามาก ราบนมัสการพระอาจารย์ครับเพิ่งมาส่งการบ้านครั้งแรกครับแต่ก็ได้ฟังซีดีของท่านหลวงพ่อใช้ได้ดีครับจะสงสัยอะไร ครับก็คือมีสภาวะธรรมเกิดขึ้นเมื่อปี53ครับก็อยากจะกราบเรียนขอเมตตาหลวงพ่อครับคือวันที่10 เมษายนปี53นะครับช่วงเช้าได้ไปเดินริมบึงแก่นนครกับเพื่อนทั้งหมด3คนแล้วก็ในขณะที่เดินไปนั้นก็เห็นสภาวะความโล่งโปร่งซึ่งบางครั้งก็มีจุดมีต่อมขึ้นมาเพื่อนๆก็บอกว่าตรงนี้มันมีจุดมีอะไรให้สังเกตตรงนี้นะผมก็เลยสังเกตสภาวะที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆจนรอบแล้วก็ช่วงเช้าสายๆมาทานข้าวก็สนทนาธรรมกันในขณะที่สนทนาก็คุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับก็คือไม่มีสาระอะไรแต่ในขณะที่สนทนาธรรมผมก็เห็นสภาวะคล้ายๆมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมานะครับในขณะที่โผล่ขึ้นมาแล้วก็ดูเฉยๆก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็เพื่อนก็แนะนำว่าให้ไปดูหนังไปฟังเพลงทำตัวสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับหลังจากนั้นก็ตอนเที่ยงก็กลับไปบ้านไปทานข้าวเสร็จเรียบร้อยช่วงประมาณบ่าย2บ่าย3ก็ไปนั่งสนทนากันประมาณ5คนนะครับก็คุยเรื่องประวัติพระพุทธเจ้าบ้างคุยเรื่องธรรมะทั่วไปบ้างผมก็นั่งสังเกตสภาวะจิตของผมไปเรื่อยๆสุดท้ายพอถึงสภาวะหนึ่งเนี่ยมันมีตัวที่ตอนเช้าที่มันโผล่ออกมาเนี่ยมันไม่เห็นตัวที่โผล่ออกมามันมีแต่สภาวะโล่งโปร่งแล้วก็หลังจากนั้นตัวมันก็ชาขึ้นมาครับพอตัวชาขึ้นมาตัวขนลุกทั้งตัวแล้วก็ร้องไห้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนที่อยู่ด้วยกันก็ร้องไห้อีก4คนสภาวะนั้นก็คือโอ้ทีมนี้ร้องเก่งครับครับก็กราบเรียนนักศึกษาก็สังเกตเอาสิความเป็นเรายังเหลืออยู่หรือเปล่าต้องดูตัวนี้นะครับการวัดเนี่ยเราวัดด้วยกิเลสว่ามีกิเลสตัวไหนอย่างถ้าเวลามันเผลอๆมันคิดอะไรเผลอๆนะไม่ได้ตั้งหลักอยู่นะครับผมมันมีเราคิดเนี่ยแปลว่าขั้นต้นเราก็ยังไม่ได้ครับค่อยๆสังเกตเอาครับผมเคยมีพระองค์หนึ่งไปส่งกันบ้านหลวงพ่อนะก็บอกว่าเนี่ยคล้ายๆท่านจบแล้วล่ะจบจิตแล้วหลวงพ่อบอกไหนลองเข้าฌานเข้าสมาธิเข้าปุ๊บเนี่ยจิตวิ่งพรืดเลยไปพรหมโลกบอกเห็นไหมจิตเคลื่อนเห็นคงไม่ใช่พระอรหันต์หรอกจิตยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่พอบอกงี้ปุ๊บนะใจท่านแป้วเลยเห็นไหมใจแป้วเห็นไม่ใช่พระอนาคาหรอกเราดูกันที่กิเลสนะแต่ว่าตอนที่จะดูกิเลสเนี่ย
ห้ามจิตเหมือนตอนนี้ ถ้าเราล็อกจิตไว้นิ่งๆอยู่เนี่ยนะจะไม่มีกิเลสให้ดู ต้องเป็นจิตที่เป็นธรรมชาติธรรมดาที่สุดเลยต้องเล่นทีเผลอถึงจะดูออกนะครับ คือสังเกตไหมมันมีเราคิดไหม ครับผม คือถ้ามันมีเราคิดนะเรามันยังไม่ขาดนะค่อยๆสังเกตมันจะมีน้ำหนักแห่งความเป็นตัวตนนะแต่ถ้าดูไปแล้วไม่มีเลยไม่เคยมีทั้งที่จิตไม่ได้ประคองไว้นะถึงจะเชื่อได้แต่ถ้าประคองอยู่เนี่ยเชื่อไม่ได้ อย่างตอนนี้ได้ประคองไหมครับ แต่ว่ามีสภาวะอยู่จากการตอนนี้ประคองไหม มีประคองนิดหน่อย ถูกต้องใช้ได้เนี่ยถ้าเราประคองอยู่เนี่ยการวัดผลในขณะนี้จะวัดไม่ได้เพราะมันไม่ใช่สภาวะที่แท้จริงทีนี้ทำอย่างไรถึงจะไม่ประคองเพราะว่าติดเพ่งมาประมาณ20 กว่าปีครับเพราะงั้นอย่าไปเชื่อมัน คอยดูกายบ่อยๆนะครับดูกายบ่อยๆถ้าเราติดสมถะนะติดเพ่งอยู่เนี่ยแล้วมาดูจิตเนี่ยมันจะนิ่งมันจะว่างไปจะไม่มีอะไรให้ดูงั้นในอภิธรรมเนี่ยท่านจะสอนว่ากายานุปัสสนานะเวทนานุปัสสนา2อย่างเนี่ยเหมาะกับคนเล่นฌานเหมาะกับสมถะญาณิกนะคนที่ทำฌานทำอะไรแล้วจิตนิ่งว่างเนี้ยจะมาดูจิตไม่ได้ไม่มีอะไรให้ดูมันจะว่างเหมือนกับไม่มีกิเลสครับงั้นเราคอยรู้สึกในร่างกายบ่อยๆนะไปดูไปร่างกายนี้จิตจะเป็นยังไงก็ตามร่างกายนี้ก็มีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่เรื่อยๆนะคอยเรียนรู้มันไปเรื่อยจิตของคุณน่ะดีนะครับแต่ว่าสว่างไสวด้วยกำลังสมาธิมันเยอะครับผมครับไปหัดดูต่อนะครับไปดูชำแรกตัวเองออกมาชำแหละครับผมชำแหละดูว่ามีกิเลสอะไรซ่อนอยู่บ้างให้ดูกายบ่อยๆครับผมจิตจะได้เคลื่อนออกจากการเพ่งครับผมครับกราบนมัสการขอบพระคุณกราบนมัสการครับตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วทำยังไงรู้ทันครับโอ้เก่งแสดงว่าฟังซีดีบ่อย ก็มาส่งการบ้านเป็นครั้งที่2ครับ6 เดือนที่แล้วหลวงพ่อเมตตาให้การบ้านว่าให้ตาไปตามรู้ตามดูกายกับใจนะครับในมุมของอนัตตาครับก็เวลาในชีวิตประจำวันกับการฝึกในรูปแบบก็เจอกิเลสที่บ่อยที่สุดก็คือหลงไปคิดครับก็ไม่ทราบว่าที่ผมทำนี่ทำถูกนะทำถูกนะจิตใจพัฒนาไปเยอะเลยครับทำถูกแล้วล่ะไปทำต่อแล้วจุดอ่อนของผมที่จะต้องอย่าใจร้อนนะอย่าอยากได้ผลภาวนาไปเรื่อยทำเหตุไปเรื่อยขอการบ้านหลวงพ่อเพิ่มครับให้การบ้านแล้วนะให้ไปทำอีกเนี่ยแบบเดิมใช่ไหมครับทำแบบเดิมทำมาถูกแล้วนี่ทำถูกแล้วเราทำต่อถ้าทำไม่ถูกเราก็ต้องปรับเวลาเดินจงกรมนี่จะรู้สึกว่าพอจิตตั้งมั่นขึ้นมาแยกตัวออกมาได้เนี่ยจะรู้สึกจะเฉยๆมากกว่ามันไม่ยอมมีกิเลสอย่างอื่นอย่างนี้ถือเป็นเดินปัญญาบ้างหรือเปล่าครับถ้าเห็นว่ากายก็อันหนึ่งใจก็อันหนึ่งนะกายไม่ใช่เราใจไม่ใช่เราอย่างนี้เดินปัญญาอยู่นะอันนี้เราเดินปัญญาโดยใช้กายเป็นฐานส่วนที่เห็นกิเลสโผล่มากิเลสไม่ใช่เราจิตไม่ใช่เรานี่เดินปัญญาด้วยการใช้จิตเป็นฐานถึงแม้จะนิ่งๆจะเฉยๆอยู่ก็จิตนิ่งก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่ามันรู้สึกอยู่มีความรู้สึกอยู่ร่างกายมันไม่ใช่เราหรอกหรือจิตที่เป็นคนดูอยู่นี่ไม่ใช่เราหรอกเราบังคับมันไม่ได้แต่อย่าให้จงใจไปประคองจิตให้นิ่งนะจะติดนิ่งไปถ้าหากตัวอื่นเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้แต่จิตคงที่อันนี้ยังไม่ถูกตัวจิตเองเราก็ไม่สงวนเอาไว้ให้นิ่งนะให้เห็นเลยตัวจิตเองก็เกิดดับได้ถ้าเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแต่เหลือจิตนิ่งเป็นคนดูอยู่อันเดียวแล้วนิ่งๆเนี่ยเราสงวนตัวหนึ่งให้เที่ยงอยู่นะอย่าไปสงวนตัวที่ไว้อย่างขณะนี้สงวนไว้ไหมอยู่ครับนั่นแหละสงวนอยู่นะต้องปล่อยให้ตัวรู้มันทำงานแต่ของคุณไม่ได้สงวนอะไรมากมันตื่นเต้นมากเท่านั้นยังเป็นล็อกไว้ครับโดยธรรมชาติตัวรู้นี่เกิดดับอยู่สังเกตไหมเดี๋ยวเป็นตัวรู้เดี๋ยวเป็นตัวคิดเดี๋ยวเป็นตัวรู้เดี๋ยวนั่นแหละไม่ได้ไปล็อกไว้หรอกไม่มีปัญหาหรอกนะที่ทำอยู่ถูกแล้วล่ะไม่ผิดใช่ไหมครับไม่ได้ติดครับถ้าติดเนี่ยตัวรู้จะคงที่เด่นดวงอยู่กันเลยเป็นปีๆเลย
แต่นี่เราเห็นเนี่ยตัวรู้เกิดดับเร็วด้วย เห็นไหม เร็วครับ รู้เกิดดับวับวับวับรู้ปั๊บไหลคิดปั๊บรู้ปั๊บไหลคิดปั๊บดีไปทำอีก ขอบคุณครับ ของคนเนี้ยไปเดินบึงแก่นนครแล้วอย่าเพ่งนะอย่าเพ่งจิตนิ่งสว่างนิ่งๆอยู่นะดูกายมัน กล่าวนมัสการครับหลวงพ่อมาส่งการบ้านตั้งแต่ปฏิบัติของหลวงพ่อมาประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ได้มาส่งการบ้านหลวงพ่อเรื่อยๆวันนี้ให้หลวงพ่อขออนุญาตหลวงพ่อจวกเลยครับ จวกเลยเหรอ เราไม่ใช่คนบ้านะเจอใครก็จวก ตอนนี้ถ้าล่าสุดที่ไปส่งที่วัดบูรแล้วครับหลวงพ่อได้หลวงพ่อให้เมตตาพุทโธ แล้วก็จิตตอนนี้ยังไม่ธรรมดาครับ รู้สึกความอยากยังมีแต่เห็นชัด เห็นเร็ว ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะนะครับ ปีหนึ่งทำได้ขนาดนี้ก็เร็วนะ แรกๆสภาวะมันเห็นชัดมากแต่หลังๆมันไม่ค่อยเห็น อย่าให้จิตมันเป็นนิ่งๆแล้วกัน ยังนิ่ง มันไปแค่ประคองความรู้สึกตัวอยู่เนี่ยนะ ใช่ มันจะไม่เห็นไตรลักษณ์ ถ้ามันปล่อยมันก็หลงไปเลยครับ ดูกายไปคือถ้าจิตมันเป็นล็อกอยู่ก็ดูกายเอาเนี่ยเห็นกายพยักหน้าใจเป็นคนดูค่อยๆอย่างนี้นะจิตจะค่อยๆคลายที่ล็อกออก ก็สลับไปสลับมากายกับจิตอย่างเงี้ ดู ย กายไปด้วย แล้ว ไม่งั้นถ้าดูจิตรวดไปเลยแล้วมันเป็นล็อกอยู่อย่างนี้นะมันไม่เดินปัญญาแล้วจะสบาย ปัญญามีเดินบ้างยังครับหลวงพ่อตอนนี้ยังสัก ถ้าล็อกอยู่จะไม่เดินนะ ตั้งแต่ผ่านมายังไม่มีเดิน มีสิ ปัญญา ไม่มี นั่นเอง จะแยกขันธ์ได้ยังไง แยกขันธ์ได้ก็เป็นปัญญาเบื้องต้น แต่มันต้องบ่อยกว่านี้ใช่ไหมครับ อะไรนะ ต้องบ่อยกว่านี้ใช่ไหมครับ ทำเท่าที่ทำได้ ไม่ใช่ว่าต้องเท่านั้นต้องเท่านี้นะยิ่งบ่อยยิ่งดี ใจหนีไปคิดไหม ไปครับ เนี่ยใจหนีไปคิดเรารู้ ใจอึดอัดไหม อึดครับ ก็ใจอึดอัดเราก็รู้ เนี่ยคอยรู้ทันความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ครับ ใจหนีไปคิดหรือยัง ไปแล้วครับ ใจหนีไปคิดแล้วก็รู้เห็นไหมถามเอานะ ไม่มีอะไร ก็เดินอย่างนี้ต่อไปก็ เนี่ยดูความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของเข้าไปนะอย่างเนี้ยไปได้ อย่าให้มันเป็นล็อกเฉยๆอยู่ เวลาติดล็อกจะดูยังไงว่ามัน ดู ล็อก กายไป ล็อก ถ้าล็อกอยู่เฉยๆมีรู้สึกสบายๆว่างๆนะไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเลย สบายอยู่ตลอดนะ ใช่ใช่ อย่างนั้นแหละติด อ๋อ ติดว่าง พวกที่ดูจิตนะมักจะไปติดว่างเป็นวิปัสสนูตัวที่หนึ่งนะชื่อโอภาสสว่างว่างสบายอยู่ตรงนี้แล้วไม่ยอมไปไหนแล้ว ไม่ดีใช่ไหมครับ ไม่ดี ชื่อมันก็บอกแล้ววิปัสสนูปกิเลส เอาช่วงนี้เพิ่มเติมคืออย่างนี้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ ใช่คืออย่าให้ ดู จิต กายเพิ่มขึ้น ดูกายขึ้น อย่าให้จิตมันไปติดล็อกไว้ ตื่นเต้นไหม เต้นค่ะ ตื่นเต้นทำยังไง รู้ว่าตื่นเต้นค่ะ แหมนี่ก็ฟังซีดีมาแล้ว สั่น สั่นนะคะแล้วคือไม่ได้รู้จักหลวงพ่อมาตั้งนานนะคะแต่พอดีปฏิบัติธรรมมาจนอายุ46 ปีเลยบ่นว่าจะตายไปเลยหรือเปล่าเนี่ยถึงไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านไหนจะสอนทำให้เราเห็นแสงสว่างสักทีมีแต่นั่งสมาธิแล้วก็สมาถะแม้แต่คำว่าสมาถะเพิ่งมารู้จากซีดีข้างของหลวงพ่อนี่เองนะคะอันนี้ก็นั่งไปแล้วก็กลับมาได้ฟังซีดีจากน้องชายก็เลยทำไมเราไม่เคยได้ยินชื่อหลวงพ่อนี่เลยก็ฟังเสร็จแล้วน้องเขาเลยแนะนำว่าไปเปิดเว็บดูนะพี่แล้วก็ฟังก็นี้ก็เลยไปก๊อปปี้ใส่โทรศัพท์มือถือไว้ฟังเลยเจ้าค่ะเสร็จแล้วก็ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อสอนขันธ์ห้าไม่เคยได้ฟังก็รู้เพิ่งรู้อ่านหนังสือไม่เคยเข้าใจก็เข้าใจเมื่อฟังของหลวงพ่อเทศนะคะก็ปฏิบัติตามมาเรื่อยๆอยู่วันหนึ่งไปโรงเรียนหลวงพ่อเคยฟังซีดีแล้วหลวงพ่อเคยบอกว่าปฏิบัติธรรมที่โรงเรียนทำงานที่โรงเรียนก็ทำได้ก็เลยวันชั่วโมงเรียนชั่วโมงสอนชั่วโมงแรกว่างก็เลยเราเดินรอบจงกรมรอบโรงเรียนเจ้าค่ะแต่เผอิญมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมามีแสงสว่างว่าไม่เห็นตรงส่วนหน้าท้องลงหน้าอกจากข้างบนลงข้างล่างทำไมมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีตัวเราปฏิบัติถูกหรือผิดกันแน่ถูกสิค่ะทีนี้ก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆค่ะแล้วทีนี้จิตมันจะชอบตื่นช่วงตี 3มันก็จะตื่นตลอดนะหลวงพ่อ
วันนี้ก็ดีใจมากกังวลมาตั้งตลอดทางว่าเอ๊ะทำไมจะได้มากราบหลวงพ่อแล้วฟังเทศน์หลวงพ่อก็เลยไปเปิดดูเว็บไซต์เห็นว่าหาดูตั้งนานมาเห็นว่าขอนแก่นก็อยู่ใกล้ๆนี่เองก็เลยมานี่ค่ะกังวลตลอดทางว่าจะมาถึงหรือเปล่าดีที่เห็นว่ากังวลค่ะภาวนาใช้ได้แล้วนะขอบพระคุณค่ะเห็นไหมว่าใจเราไม่เหมือนเดิมเจ้าค่ะเห็นไหมมันโปร่งมันโล่งนะค่ะโลกมันต้องห่างๆออกไปนะโลกมันแบนๆค่ะโลกไม่มีอะไรค่ะค่อยๆดูไปแล้วพิจารณาจิตนี่มันวุ่นวายมากแล้วกลับมาพิจารณากายสลับกันไปถ้าดูจิตแล้วมันฟุ้งซ่านวุ่นวายดูไม่ออกก็ดูกายค่ะถ้าดูกายไปแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องก็ทำสมถะอย่างนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะถูกสิค่ะแต่ง่วงนอนไปหน่อยใช่เจ้าค่ะยังง่วงไปค่ะกราบพระคุณค่ะตรงนี้มันไม่ใช่โมหะเป็นเรื่องร่างกายนะถ้าร่างกายง่วงเนี่ยคำแนะนำก็คือหาโอกาสนอนใช่ค่ะง่วงก็นอนนะแต่ไม่ใช่ขี้เกียจแล้วนอนนะค่ะหิวก็กินไม่ใช่ตักหลาแล้วกินเจ้าค่ะแล้วติดอารมณ์อะไรหรือเปล่าเจ้าค่ะไม่ติดอะไรหรอกนอนไม่พอเจ้าค่ะงานเยอะกราบพระคุณเจ้าค่ะกราบนมัสการหลวงพ่อปราโมทย์ค่ะคืออยากกราบขอตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมากเนี่ยบางคนตื่นเต้นมากกว่านี้นะพอเจอหน้าหลวงพ่อคว้าไม้ได้เจริญพรหลวงพ่อประโมทย์ นี่ยังตื่นเต้นไม่เท่าไหร่หรอกยังนมัสการอยู่ อยากขอคำชี้แนะหลวงพ่อค่ะที่ปฏิบัติที่ผ่านมาถูกต้องไหมไอ้ที่จะขอขมาก็ตกลงนะการปฏิบัติจะมีอะไรนะรู้สึกตัวบ่อยๆดูกายเขาทำงานดูใจเขาทำงานไปเหมือนดูคนอื่นฝึกง่ายๆไม่มีอะไรยากหรอกของง่ายๆพวกเราไปทำซะยากเองหายใจแล้วรู้สึกตัวแทนที่หายใจแล้วรู้สึกตัวบางคนก็หายใจแล้วก็ซึมไปเลยเพ่งเพ่งไปงั้นก็ไม่ดีของง่ายๆไปทำซะวุ่นวายหายใจไปรู้สึกตัวไปสบายๆสดชื่นสดชื่นต้องอย่างนั้นแล้วหนูฝึกหัดรู้ลมหายใจค่ะแต่มันอึดอัดแต่มันชินที่จะวางนี่ไงหลวงพ่อถึงบอกไงว่าหายใจด้วยความรู้สึกสบายๆไงสดชื่นสดชื่นต้องอย่างนี้นะไม่ใช่ อย่างนี้หายใจเหนื่อยตายเลยแล้วที่วางจิตไว้ตรงกลางหน้าอกบ่อยๆไม่วางไม่ เห็นร่างกายมันหายใจจิตใจเราสดชื่นเห็นร่างกายมันหายใจอย่าเอาจิตไปวางไว้ตรงนั้นตรงนี้อย่างนั้นอึดอัดต่อไปไปทำนะลองดูก็พอทำได้ไม่ยากหรอกคุณภาพคนส่งกันบ้านดีขึ้นนะดีขึ้นรอบนี้ดีกว่าก่อนเยอะเลยกับนมัสการครับส่งการบ้านครั้งแรกในรอบ8 ปีนะครับโอ้นานจัง อยู่ไกลครับไม่มีโอกาสไปกราบหลวงพ่อครับก็หลวงพ่อมาเองครับก็เลยเป็นบุญที่หลวงพ่อได้มาครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ระหว่างเดินเข้าไปคุยกับแม่นะครับตอนเดินไปก็คือมีเราเนี่ยแหละครับเดินเข้าไปแต่พอตอนเสียงออกไปคุยมันเป็นคนอื่นนะครับเป็นจังหวะหนึ่งที่เกิดขึ้นครับใช่อย่างนั้นเราแยกรูปนามได้นะครับตัวตนมันจะหายไปครับแล้วก็เห็นสภาวะละเอียดขึ้นนะครับอันนี้แบบโดยรวมนะครับแล้วก็มีสติมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งก่อนที่จะมาส่งการบ้านมากราบหลวงพ่อก็รู้สึกว่าตัวเองติดความสุขครับติดความสุขแล้วก็รู้ไปนะครับเพราะว่าเคยส่งกับพี่มารีก็บอกให้ย้อนมาดูความพอใจในความสุขนั้นนะครับก็ดูมาเรื่อยๆจนกะว่าจะมาส่งการบ้านหลวงพ่อเรื่องนี้ครับว่าเรื่องติดสุขแต่ก่อนหน้านี้อาทิตย์นึงเจอภาษาที่มากระทบอัตตาแล้วมันทำให้เกิดความทุกข์ครับเลยหลุดออกมาจากนั้นจากความสุขตรงนั้นก็เลยมาคุกกับความทุกข์อยู่ครับมันทุกข์ก็ทุกข์ไม่จริงหรอกครับแล้วตอนนี้พอมันผ่านสถานการณ์นั้นไปมันกลับไปที่เดิมครับกลับไปมีความสุขเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหานะครับเราภาวนาแล้วมีความสุขเนี่ยครับแต่ว่าภาวนาแล้วมีความสุขแล้วเราพอใจในความสุขไม่เห็นว่าพอใจอันนี้ถึงจะเป็นปัญหาครับอย่างหลวงพ่อมีความสุขทั้งวันเลยไม่เห็นจะทุกข์ตรงไหนเลยนะถ้าเราภาวนาคนมันมีบุญมันก็มีความสุขสิครับนี่พอมีความสุขแล้วราคะแทรกอย่างนี้ไม่ดีครับให้รู้ทันว่ามีราคะก็แค่นั้นเองครับเพราะงั้นภาวนาไปบุญเราเยอะนี่เราภาวนาแล้วมีความสุข
มีความสุขเป็นวิหารธรรมได้ไหมได้แต่ความสุขนั้นมันจะแปรปรวนให้ดู ครับ แล้วก็รู้สึกว่าโลกอยู่ห่างๆไปเรื่อยๆครับ แต่อย่าดันมันนะครับ มันเห็นเองนะครับ เวลาโลกอยู่ห่างๆเนี่ยถ้ามันเห็นเองใช้ได้ แต่บางทีเราก็ดึงจิตออกจากโลกอย่างนี้ไม่ดี ตรงนี้อยากรู้ด้วยครับว่าผม บางทีดันโลกออกจากจิต ครับ ผมอยากทราบด้วยว่าผมดันหรือตัวออกมาอย่าไปต้านโลกมันครับ ใจมันยังต้านโลกอยู่ ครับโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหม ไหม ครับคือผมไม่ชัดเจนนะผมเลยสงสัยว่าที่โลกมันห่างเพราะผมผลักมันออกไปหรือผมออกมาจริงๆครับเราผลักมันไปครับ ทีนี้วิธีที่จะแต่ว่าเบื้องต้นจะผลักก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับจนกระทั่งมันเห็นชำนาญแล้วมันคนละอันกันแล้วต่อไปไม่ได้เจตนาจะผลักมันก็แยกแต่ถ้าชำนาญในการผลักแล้วต่อไปผลักตลอดนี้ไม่ดีเลยนะครับมีเพิ่มเติมไหมครับที่แนะนำเท่านี้ก็เยอะแล้วขอบพระคุณครับกราบนมัสการกรรมฐานไม่เรียนเยอะหรอกประโยคนึงนะบางทีเรียนตั้ง10 ปีนะกราบนมัสการหลวงพ่อครับก็กราบขอบพระคุณแทนทุกญาติโยมทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตแทนท่านที่จะถวายนะครับร่วมกันนะครับก็ขอให้ทำจิตให้เป็นกุศลเป็นภาชนะรับบุญที่พวกเราได้มาทำร่วมกันในครั้งนี้นะครับแม้กระทั่งการทำทานการภาวนาแล้วก็การฟังธรรมนะครับข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมทั้งสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้แก่พระอาจารย์ปราโมทย์ปราโมชโชขอพระอาจารย์ปราโมทย์ปราโมชโชโปรดรับปัจจัยไทยธรรมกับของที่เป็นบริวารเหล่านี้ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวาเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังแล้วนะไปตั้งใจภาวนาเข้านะ